ในช่วงปี 1970 ชายหนุ่มหลายคนในรัฐแคลิฟอร์เนียเริ่มหายตัวไปอย่างปริศนา บางคนเป็นทหารที่เพิ่งลาพัก บางคนเป็นวัยรุ่นที่กำลังโบกรถกลับบ้าน ไม่นานหลังจากนั้นศพของพวกเขาก็เริ่มถูกพบตามริมถนนฟรีเวย์กระจายอยู่หลายพื้นที่ทั่วรัฐ และในตอนแรกตำรวจคิดว่ามันเป็นเพียงคดีฆาตกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปรูปแบบบางอย่างก็เริ่มปรากฏขึ้นเหมือนกับว่าทั้งหมดนี้อาจเป็นฝีมือของฆาตกรคนเดียวกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ย้อนรอยข่าวดังวันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังหนึ่งในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่โหดเหี้ยมที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์อเมริกาฆาตกรคนนี้ไม่ได้เพียงแค่ลงมือฆ่าเหยื่อเท่านั้นแต่เขายังจดบันทึกเหยื่อแต่ละคนไว้ในสมุดเล่มหนึ่งด้วยคำสั้นๆที่ดูเหมือนไม่มีความหมายแต่แท้จริงแล้วมันคือรหัสลับของความตายและนี่คือเรื่องราวของแรนดี้คราฟต์ชายที่ใช้ถนนฟรีเวย์เป็นเหมือนสนามล่าเหยื่อและทิ้งปริศนาความตายไว้เบื้องหลังมากกว่า60รายแรนดี้สตีเฟนคราฟต์เกิดเมื่อวันที่19มีนาคมปี1945ณเมืองลองบีชรัฐแคลิฟอร์เนียและเขามีพี่สาวอีก3คนคือดอริสลินดาและชารอนพ่อของเขาชื่อฮาโรคราฟต์ทำงานในโรงงานผลิตเครื่องบินส่วนแม่ชื่อโอเพลคราฟต์เป็นแม่บ้านที่ต้องคอยดูแลครอบครัวอยู่ตลอดเวลาในปี1948เมื่อแรนดี้มีอายุได้3ขวบพ่อและแม่ของเขาตัดสินใจย้ายถิ่นฐานจากลองบีชไปปักหลักที่เมืองเวสต์มินสเตอร์ในเขตออเรนจ์เคานตี้รัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งในขณะนั้นพื้นที่แถบนี้เป็นเขตชานเมืองที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยสวนส้มเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยประถมศึกษาคราฟต์เริ่มแสดงความโดดเด่นทางด้านสติปัญญาอย่างเห็นได้ชัดเขาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของหน่วยลูกเสือท้องถิ่นและทุ่มเทให้กับกิจกรรมอย่างจริงจังจนได้รับเหรียญสัญลักษณ์และได้รับความดีความชอบมากมายการใช้ชีวิตในหน่วยลูกเสือทำให้เขาเรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดและการจัดการสิ่งต่างๆส่วนผลทดสอบระดับ IQ ของเขาที่วัดได้สูงถึง129คะแนนซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ฉลาดมากหลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนเวสต์มินสเตอร์ในปี1963เขาก็ได้เข้าเรียนต่อที่วิทยาลัยแคลร์มอนต์ในสาขาเศรษฐศาสตร์และในช่วงเวลานี้คราฟต์เริ่มสนใจในกิจกรรมทางการเมืองอย่างมากโดยเขาจะเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครในกลุ่มยุวชนริพับลิกันและร่วมรณรงค์หาเสียงให้กับแบร์รี่โกวาเตอร์ผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในปี1964พฤติกรรมภายนอกของเขาดูเป็นชายหนุ่มผู้มีความรับผิดชอบสูงและเป็นหนุ่มมีอนาคตไกลจนกระทั่งเขาได้ตัดสินใจสมัครเข้ากองทัพอากาศสหรัฐในช่วงต้นปี1968เพื่อรับใช้ชาติในช่วงสงครามเวียดนามโดยเขาถูกส่งตัวไปประจำการที่ฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดในแคลิฟอร์เนียในปี1968ชีวิตในกองทัพของแรนดี้คราฟต์สิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วหลังจากเข้าประจำการได้เพียงไม่กี่เดือนเขาถูกสั่งปลดออกจากกองทัพอากาศด้วยเหตุผลทางการแพทย์หลังจากที่เขาเข้าพบจิตแพทย์ของกองทัพและยอมรับว่าตนเองมีความสนใจและชอบเพศเดียวกันซึ่งในสมัยนั้นถือเป็นข้อห้ามร้ายแรงและถูกจัดเป็นความผิดปกติทางจิตในระเบียบวินัยทหารหลังจากกลับมาใช้ชีวิตพลเรือนคราฟต์ก็ได้ใช้ความสามารถทางด้านตัวเลขและตรรกะที่เขาเชี่ยวชาญเข้าทำงานเป็นนักเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์และเป็นที่ปรึกษาด้าน IT ในย่านลองบีชเขาเริ่มสร้างโปรไฟล์ในโลกธุรกิจด้วยการทำงานให้กับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำหลายแห่งภาพลักษณ์ของเขาในสายตาเพื่อนร่วมงานคือหนุ่มออฟฟิศที่แต่งตัวสะอาดสะอ้านมีบุคลิกสุภาพเรียบร้อยและทำงานเก่งจนเป็นที่ยอมรับในวงการคอมพิวเตอร์ที่กำลังเติบโตโดยไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้ท่าทางที่ดูเป็นมิตรนั้นเขากำลังเริ่มสร้างตัวตนอีกด้านหนึ่งขึ้นมาอย่างเงียบๆในช่วงปลายปี1969คราฟต์เริ่มเข้าไปคลุกคลีกับสังคมในบาร์เกย์แถบเลียบชายหาดลองบีชและย่านการ์เด้นโกรฟเขาเริ่มใช้เวลาช่วงกลางคืนเดินสายไปตามร้านนิยมอย่าง The Ripples และบาร์อื่นๆในพื้นที่ซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของชายหนุ่มและนาวิกโยธินที่ลาพักร้อนมาเที่ยวในช่วงเวลานี้เองที่เขาเริ่มทดลองใช้วิธีการควบคุมผู้อื่นด้วยสารเคมีเขาศึกษาเรื่องของยาคลายเครียดประเภทไดอาซีแพมหรือวาเลียมโดยเริ่มทดลองหยดสารเหล่านี้ลงในแก้วเครื่องดื่มของชายหนุ่มที่เขาพบในบาร์เพื่อสังเกตอาการหมดสติหรือการสูญเสียการควบคุมคราฟต์พบว่าตนเองมีความพึงพอใจอย่างมาก
เมื่อเห็นบุคคลที่มีลักษณะที่แข็งแรง หรือเป็นทหารที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ต้องตกอยู่ในสภาพอ่อนแอและไร้ทางสู้ภายใต้อำนาจของเขา การทดลองก้าวข้ามขอบเขตศีลธรรมเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นจากการสังเกตไปสู่การมองหาเป้าหมายที่เขาสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ในพื้นที่ปิด ปี 1970 คราฟต์เริ่มจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการลงมืออย่างเป็นระบบ เขาได้ซื้อรถยนต์ส่วนตัวเพื่อใช้เป็นห้องทำงานเคลื่อนที่และเป็นยานพาหนะในการออกล่าเหยื่อ โดยเขาจัดเก็บอุปกรณ์สำคัญไว้ในรถอย่างมิดชิด ทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขวดใหญ่ ยาวาเลียมจำนวนมาก และเชือกหรือผ้าที่สามารถใช้พันธนาการได้ เขาเริ่มตระเวนขับรถไปตามเส้นทางหลวงสายหลักในแคลิฟอร์เนียเพื่อสำรวจจุดที่มักจะมีคนโบกรถหรือจุดทิ้งศพที่ห่างสายตาผู้คน นอกจากนี้เขายังเริ่มพฤติกรรมสำคัญคือการพกสมุดโน้ตไว้กับตัวตลอดเวลา ในช่วงต้นปี 1971 คราฟต์ได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในย่านฮันติงตันบีช รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นพื้นที่ริมชายฝั่งที่มีบรรยากาศผ่อนคลายและมีความเป็นส่วนตัวสูง เขาเข้าทำงานเป็นคนขับรถโฟล์คลิฟต์ในคลังสินค้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เพื่อสร้างรากฐานทางการเงินที่มั่นคง และในขณะเดียวกัน เขาก็ยังคงมุ่งมั่นในเรื่องการศึกษา โดยได้ลงทะเบียนเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสเตทลองบีชและในช่วงเวลานี้เองที่คราฟต์เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเจฟเกรฟนักศึกษารุ่นน้องที่อายุน้อยกว่าเขา ทั้งคู่ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันในอพาร์ตเมนต์ซึ่งภายนอกดูเหมือนคู่รักปกติทั่วไป คราฟต์เริ่มใช้ชีวิตที่แปลกแยกมากขึ้นในช่วงกลางดึก เขามักจะอ้างกับเจฟว่าตนเองมีอาการนอนไม่หลับหรือต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อออกไปขับรถเล่นเพื่อผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานและการเรียน เขามักจะใช้เวลาช่วงกลางคืนขับรถยนต์ส่วนตัวออกไปตระเวนตามถนนฟรีเวย์และย่านสถานบันเทิงเพียงลำพัง การขับรถวนเวียนไปตามถนนสายหลักใน Orange County ในตอนกลางคืนกลายเป็นกิจวัตรที่เขามักจะทำเป็นประจำ ในเดือนกันยายนปี 1971 คราฟต์เริ่มต้นการเลือกเหยื่อรายแรกของเขาอย่างเป็นทางการที่บาร์เกย์ท้องถิ่นชื่อว่า The Stable ในเขต Sunset Beach ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี เขาได้พบกับเวนโจเซฟดูเคตชายวัย 30 ปีซึ่งทำงานเป็นพนักงานบาร์ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีและเป็นที่รู้จักของคนในย่านนั้นเขาจะเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของดูเคตอยู่พักใหญ่ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปทำความรู้จักและเสนอขอเลี้ยงเครื่องดื่มหลังจากพูดคุยกันจนถึงเวลาเลิกงานของดูเคตคราฟต์ก็ได้ชักชวนให้ดูเคตขึ้นรถยนต์ส่วนตัวของเขาโดยอ้างว่าจะไปส่งที่พักหรือชวนไปดื่มต่อในที่ส่วนตัวเมื่อดูเคตขึ้นมานั่งรถคราฟต์ก็ได้ยื่นเครื่องดื่มที่เตรียมไว้ล่วงหน้าให้ดูเคตซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ผสมยาคลายเครียดประเภทไดอาซิแพมไว้ในปริมาณที่สูงมากยาดังกล่าวออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วทำให้ดูเคตเริ่มมีอาการง่วงซึมพูดจาติดขัดและสูญเสียการควบคุมร่างกายจนกระทั่งหมดสติไปบนเบาะข้างคนขับในที่สุดคราฟต์ขับรถมุ่งหน้าไปยังเขต Orange County โดยใช้เส้นทางถนนออเตกาหรือทางหลวงหมายเลข 74 ซึ่งเป็นถนนที่คดเคี้ยวพาดผ่านเทือกเขาและมีความมืดสนิทในช่วงเวลากลางคืนเขาจะขับรถเข้าไปในพื้นที่ภูเขาป่าลึกจนถึงจุดพักรถที่ลับตาคนหลังจากนั้นคราฟต์ก็ได้ปลิดชีพดูเคตที่อยู่ในสภาพไร้สติด้วยการรัดคออย่างรุนแรงและมีการกระทำทารุณกรรมทางเพศกับร่างของเหยื่อเพื่อสนองความต้องการส่วนตัวจากนั้นเขาจะลากร่างของดูเคตออกจากรถและทิ้งลงไปในร่องลึกบริเวณเชิงเขาข้างทางหลวงร่างของเหยื่อตกลงไปในพงหญ้ารกทึบซึ่งยากต่อการมองเห็นจากระดับถนนเวลาขับรถผ่านคราฟต์ไม่ได้หลบหนีไปทันทีแต่เขาใช้เวลาอยู่ในรถเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนเขาจะเช็ดคราบเลือดสารคัดหลั่งและรอยนิ้วมือตามพวงมาลัยในรถอย่างละเอียดเพื่อไม่ให้หลงเหลือหลักฐานใดๆนอกจากนี้เขายังเก็บรวบรวมสิ่งของส่วนตัวของดูเคตเช่นกระเป๋าตังค์และกุญแจเพื่อนำไปทิ้งในจุดอื่นเพื่อถ่วงเวลาในการระบุตัวตนของศพก่อนจะขับรถกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันที่ 5 ตุลาคม ปี 1971 ร่างของดูเคตถูกพบโดยบังเอิญจากชาวบ้านที่สัญจรผ่านถนนเส้นทางออเตการ่างกายของเขาอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยอย่างมาก
เนื่องจากถูกทิ้งไว้กลางแจ้งและเผชิญกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงมานานหลายสัปดาห์เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสำนักงานนายอำเภอ Orange County ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่และนำร่างส่งไปยังสถาบันนิติเวชเพื่อชันสูตรเนื่องจากการย่อยสลายของเนื้อเยื่อที่เกิดขึ้นทำให้แพทย์นิติเวชไม่สามารถระบุสาเหตุการตายที่แน่นอนได้ในขณะนั้นเพราะไม่พบร่องรอยของการถูกยิงหรือแทงด้วยอาวุธมีคมทำให้เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นการใช้ยาเกินขนาดหรือเป็นอุบัติเหตุในขณะเดียวกันเพื่อนร่วมงานที่บาร์ได้แจ้งความคนหายไว้ที่สถานีตำรวจลองบีชเนื่องจากดูเคตไม่ไปทำงานและขาดการติดต่ออย่างผิดปกติตำรวจจึงใช้ประวัติการทำฟันมาเปรียบเทียบจนสามารถระบุตัวตนได้ว่าศพดังกล่าวคือเวนดูเคตการสืบสวนในช่วงเริ่มต้นมุ่งเน้นไปที่การสอบปากคำลูกค้าในบาร์เดอะสเตเบิลแต่เนื่องจากแสงไฟที่สลัวและผู้คนพลุกพล่านในช่วงเวลานั้นทำให้ไม่มีใครสามารถจดจำรูปพรรณสันฐานของชายที่เดินออกไปกับดูเคตในคืนนั้นได้เลยคดีนี้จึงยังคงเป็นปริศนาและถูกจัดอยู่ในกลุ่มคดีที่รอการคลี่คลายหลังจากข่าวการพบศพดูเคตก็มีการเผยแพร่ข่าวในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นคราฟต์ได้นำสมุดบันทึกส่วนตัวขึ้นมาและเริ่มเขียนคำรหัสสั้นๆเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนเหยื่อแต่ละรายเขาเขียนคำว่า stable ลงไปในรายการมรณะซึ่งมีที่มาจากชื่อของบาร์ที่เขาพบกับดูเคตการใช้รหัสในลักษณะนี้ช่วยให้เขาหลีกเลี่ยงการถูกตรวจพบหากมีใครมาพบสมุดบันทึกนี้เข้าเพราะคำเหล่านี้ดูเหมือนคำจดบันทึกทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องกันคราฟต์ใช้เวลาว่างจากการทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านคอมพิวเตอร์ในการติดตามความคืบหน้าของคดีจากสื่อต่างๆและพบว่าตำรวจยังไม่สามารถหาข้อสรุปหรือร่องรอยของฆาตกรได้ความล้มเหลวของเจ้าหน้าที่ในการตรวจพบร่องรอยการฆาตกรรมหรือสารพิษในร่างของดูเคตทำให้คราฟต์รู้สึกถึงความสำเร็จในวิธีการที่เขาเลือกใช้เขาเริ่มวิเคราะห์จุดแข็งของตัวเองในการเลือกทิ้งศพในพื้นที่ห่างไกลข้ามเขตการปกครองของตำรวจซึ่งทำให้การประสานงานข้อมูลระหว่างลองบีชและ Orange County เป็นไปได้ยากขึ้นรหัส Stable จึงไม่ได้เป็นเพียงชื่อเรียกเหยื่อแต่เป็นเครื่องยืนยันในใจของคราฟต์ว่าเขามีความสามารถเหนือกว่าระบบการสืบสวนและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเตรียมวางแผนสำหรับการเลือกเป้าหมายรายต่อไปในทันทีในปี 1972 คราฟต์เริ่มขยับขยายขอบเขตการล่าเหยื่อไปยังกลุ่มชายหนุ่มในเครื่องแบบทหารที่มีร่างกายแข็งแรงโดยเหยื่อรายที่2ที่ถูกบันทึกในสมุดบันทึกมรณะคือเอ็ดเวิร์ด แดเนียล มัวร์หนุ่มนาวิกโยธินอายุ 20 ปีในช่วงคืนวันคริสต์มาสอีฟมัวถูกพบเห็นเป็นครั้งสุดท้ายขณะกำลังเดินทางออกจากฐานทัพแคมป์เพนเดลตันเพื่อจะเดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวในช่วงวันหยุดเทศกาลคราฟต์ซึ่งกำลังขับรถตระเวนหาเหยื่ออยู่บริเวณรอบๆฐานทัพได้พบกับมัวและล่อลวงให้ชายหนุ่มขึ้นรถมาด้วยความไว้ใจในภาพลักษณ์ที่ดูภูมิฐานและเป็นมิตรและจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เลวร้ายกับมัวและนำเขาไปสู่ความตายเหมือนกับเหยื่อที่คราฟต์เคยทำมาและครั้งนี้คราฟต์ได้จดรหัสลับไว้ว่า EDM ซึ่งเป็นอักษรย่อจากชื่อเต็มของเหยื่อรายนี้ลงในรายการถัดมาของสมุดบันทึกส่วนตัวเพื่อเก็บไว้เป็นสถิติการสังหารเหยื่อที่เขาสามารถเอาชนะและครอบครองชีวิตของทหารหนุ่มผู้ทรงพลังได้สำเร็จรุ่งเช้าของวันที่ 26 ธันวาคม ปี 1972 บริเวณริมทางหลวงฟรีเวย์สาย 405 ในเขตซิลบีชผู้ที่ขับรถผ่านไปมาได้พบร่างไร้วิญญาณของชายหนุ่มนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างทางสภาพศพมีร่องรอยการบาดเจ็บรุนแรงจากการกระแทกและรอยถลอกยาวตามร่างกายซึ่งบ่งบอกชัดเจนว่าร่างถูกโยนลงมาจากรถยนต์ที่กำลังแล่นด้วยความเร็วสูงผลการชันสูตรพลิกศพโดยละเอียดพบหลักฐานการทารุณกรรมที่น่าตกใจโดยที่ข้อมือและข้อเท้าของมัวมีรอยรัดแน่นจากเชือกหรือสายรัดอย่างหนาร่างกายมีร่องรอยการถูกทุบตีอย่างทารุณหลายจุดก่อนเสียชีวิตและสาเหตุการเสียชีวิตหลักมาจากการขาดอากาศหายใจเนื่องจากถูกรัดคอด้วยสายรัดที่ทิ้งร่องรอยลึกไว้บริเวณรอบๆลำคอการทิ้งศพไว้ริมทางหลวงสายหลักในวันหลังคริสต์มาสกลายเป็นจุดเริ่มต้นของรูปแบบการทำงานที่ท้าทายกฎหมายอย่างยิ่งเพ
ราะเขาเลือกทิ้งร่างในจุดที่มีผู้คนสัญจรผ่านไปมาตลอดเวลาในการฆ่าครั้งนี้คราฟต์ได้ทิ้งลายเซ็นแห่งความซาดิสของเขาไว้เป็นครั้งแรกซึ่งต่อมาได้กลายเป็นพฤติกรรมเฉพาะตัวในการฆ่าของเขาโดยเจ้าหน้าที่นิติเวชพบถุงเท้าถูกม้วนและยัดเข้าไปในทวารหนักอย่างจงใจร่างกายของมัวยังมีรอยกัดที่รุนแรงและแผลชะกันบริเวณอวัยวะเพศและหน้าอกซึ่งผลตรวจยืนยันว่ารอยกัดเหล่านี้เกิดขึ้นในขณะที่เหยื่อยังมีชีวิตอยู่และกำลังเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสและมันเป็นการแสดงออกถึงความต้องการในการควบคุมและทำลายศักดิ์ศรีของเหยื่ออย่างที่สุดหลังจากที่การทารุณกรรมสิ้นสุดลงคราฟต์ก็ได้นำเสื้อผ้าของเหยื่อกลับมาสวมใส่ให้อีกครั้งในลักษณะที่ดูรีบเร่งเพราะเสื้อผ้าบางชิ้นถูกใส่กลับด้านหรือผิดตำแหน่งซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับบุคลิกที่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยในชีวิตประจำวันของเขาอย่างสิ้นเชิงร่องรอยความโหดเหี้ยมที่ทิ้งไว้บนศพนี้เริ่มสร้างความกังวลกับเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรชันสูตรเกี่ยวกับระดับความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นจากเคสก่อนหน้าแม้ตำรวจทางหลวงแคลิฟอร์เนียจะเริ่มสังเกตเห็นรูปแบบการทิ้งศพชายหนุ่มตามบริเวณถนนฟรีเวย์ที่เริ่มมีความคล้ายคลึงกันแต่ความยากลำบากในการประสานข้อมูลระหว่างเขตพื้นที่ในช่วงเวลานั้นก็ยังไม่สามารถเชื่อมโยงได้ว่าเป็นฝีมือของคนร้ายคนเดียวกันในขณะที่การสืบสวนยังคงหยุดชะงักอยู่คราฟต์เขาเริ่มศึกษาแผนที่เส้นทางถนนฟรีเวย์ทั่วแคลิฟอร์เนียตอนใต้อย่างละเอียดเพื่อค้นหาจุดทิ้งศพที่มืดสนิทและยากต่อการมองเห็นในช่วงเวลากลางดึกทำให้เขาสามารถขับรถตระเวนไปตามทางหลวงสายต่างๆเพื่อเลือกจุดยุทธศาสตร์ในการทิ้งศพโดยที่ไม่มีใครสามารถระบุได้ว่าเขาเป็นใครในช่วงปลายปี 1972 ความมั่นใจของคราฟต์เริ่มพุ่งสูงขึ้นหลังจากที่เขาสามารถฆ่านาวิกโยธินหนุ่มได้โดยไม่ถูกจับกุมเขาเริ่มมองหาจุดอ่อนในระบบการตรวจตราของตำรวจทางหลวงและใช้ความเร็วของรถยนต์เป็นเครื่องมือในการกระจายหลักฐานไปทั่วพื้นที่ถนนฟรีเวย์สายหลักความสลับซับซ้อนของคดีที่เพิ่มขึ้นจากการทิ้งลายเซ็นที่วิปริตบนร่างกายเหยื่อนั้นทำให้ทีมสอบสวนเริ่มตระหนักว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับฆาตกรที่มีรสนิยมทางเพศที่เบี่ยงเบนและมีความต้องการที่จะทรมานเหยื่อให้ถึงที่สุดก่อนความตายจะมาถึงในช่วงกลางปี 1973 คราฟต์เริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการกับเหยื่อจากการทิ้งศพแบบสมบูรณ์มาเป็นการทดลองตัดแยกชิ้นส่วนเพื่อเพิ่มอุปสรรคในการทำงานของนิติเวชและการระบุตัวตนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาหันมาใช้อาวุธของมีคมและเครื่องมือช่างในการตัดศีรษะและอวัยวะส่วนต่างๆออกจากลำตัวเหยื่อโดยเน้นการสร้างบาดแผลให้รอยตัดมีลักษณะเรียบสนิทเพื่อลดร่องรอยที่จะสาวไปถึงประเภทของอาวุธได้คราฟต์เลือกใช้ถุงขยะพลาสติกสีดำหนาหลายชั้นห่อหุ้มชิ้นส่วนเหล่านั้นเพื่ออำพรางสายตาและป้องกันของเหลวไหลซึมออกมาในระหว่างการขนย้ายร่างด้วยรถยนต์ส่วนตัวจุดที่เขาเลือกทิ้งชิ้นส่วนมักเป็นย่านชุมชนที่มีการสัญจรหนาแน่นในเมืองใหญ่โดยเขาจงใจวางถุงชิ้นส่วนศพไว้ท่ามกลางกองขยะข้างถนนหรือจุดวางถังขยะสาธารณะเพื่อให้คนทั่วไปมองข้ามและคิดว่าเป็นเพียงขยะจากบ้านเรือนทั่วไปการกระทำนี้ช่วยให้เขาสามารถทิ้งหลักฐานได้บ่อยครั้งขึ้นในพื้นที่ที่คาดไม่ถึงโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกจับผิดในเดือนเมษายนปี 1973 เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกในย่านฮอว์ทอนรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อคนเดินอยู่บริเวณถนนได้พบถุงขยะถูกทิ้งไว้ข้างทางเดินในสภาพที่เหม็นเน่าและส่งกลิ่นจนผิดปกติเมื่อตรวจสอบภายในกลับพบว่าเป็นศีรษะของชายหนุ่มผิวขาวที่ถูกตัดออกอย่างน่าสยดสยองสภาพของบาดแผลบริเวณลำคอแสดงให้เห็นถึงการใช้ของมีคมขนาดใหญ่ตัดผ่านกระดูกและเนื้อเยื่อในลักษณะที่เฉียบขาดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรีบเข้าตรวจสอบในพื้นที่โดยรอบทันทีแต่กลับไม่พบส่วนลำตัวหรืออวัยวะอื่นๆและไม่มีหลักฐานยืนยันการระบุตัวตนได้เช่นกระเป๋าสตางค์หรือเสื้อผ้าที่ตกอยู่การพบศพเพียงศีรษะโดยไม่มีส่วนลำตัวทำให้ตำรวจไม่สามารถตรวจสอบลายนิ้วมือหรือยืนยันตำหนิรูปพรรณที่ชัดเจนได้ส่งผลให้กระบวนการสืบสวนต้องหยุดชะงักลงทันทีเนื่องจากไม่มีเบาะแสว่าเหยื่อเป็นใครหรือหายตัวมาจากที่ไหนศพนิรนามรายนี้จึงถูกขึ้นทะเบียนเป็นเพียงบุคคลที่ยังระบุตัวตนไม่ได้
และกลายเป็นคดีค้างคาที่ตำรวจไม่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับเหตุอาชญากรรมอื่นๆในพื้นที่ได้เลยในขณะนั้นหลังจากการทิ้งศีรษะที่ย่านฮอทอนไม่นานคราฟก็ได้จดบันทึกรายการเหยื่อที่เขาจัดการและจดรหัสลับลำดับใหม่ลงไปว่า Hall of Hate เพื่อเป็นเครื่องหมายแทนชื่อสถานที่และลักษณะการจัดการศพในครั้งนี้เขาเริ่มมีพฤติกรรมติดตามข่าวการพบชิ้นส่วนศพจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะข่าวจากย่านฮอทอนเพื่อตรวจสอบว่าตำรวจสามารถระบุตัวตนของเหยื่อได้หรือไม่หรือมีการพบชิ้นส่วนที่เหลือที่เขาแยกไปทิ้งไว้อีกจุดหนึ่งหรือยังการที่สื่อรายงานว่าเจ้าหน้าที่ยังคงมืด8ด้านและไม่พบเบาะแสเพิ่มเติมทำให้คราฟเกิดความมั่นใจในวิธีการอำพรางศพแบบแยกชิ้นส่วนเขาใช้เวลาในช่วงนี้ประเมินระยะเวลาที่ตำรวจจะใช้ในการสืบสวนเพื่อวัดระดับความเสี่ยงของตนเองรหัส Hall of Hate จึงไม่ได้เป็นเพียงชื่อเหยื่อแต่เป็นบันทึกความสำเร็จในการทดลองวิธีการฆาตกรรมที่ซับซ้อนขึ้นซึ่งเขาพบว่าการทำให้เหยื่อกลายเป็นบุคคลนิรนามถาวรนั้นเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาลอยนวลอยู่ได้โดยไม่มีใครสงสัยในช่วงปลายปี 1973 สถิติคนหายในย่านชายหาดลองบีชและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงเริ่มมีจำนวนพุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติโดยกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่ยังคงเป็นชายหนุ่มวัยรุ่นที่ชอบโบกรถตามริมถนนหรือชายหนุ่มที่เที่ยวกลางคืนเพียงลำพังคราฟเริ่มขยายสถานที่ก่อเหตุจากภายในรถยนต์มาเป็นการพาเหยื่อเข้าไปยังบ้านพักของเขาในยามวิกาลเพื่อให้มีเวลาในการกระทำทารุณกรรมได้ยาวนานขึ้นเพื่อนบ้านในละแวกนั้นเริ่มสังเกตเห็นคราฟพาชายหนุ่มแปลกหน้าเข้าบ้านบ่อยครั้งในช่วงกลางดึกแต่ด้วยภาพลักษณ์ของพนักงานบริษัทไอทีที่สุภาพและมีหน้าที่การงานมั่นคงจึงไม่มีใครเอะใจถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในกำแพงบ้านหลังนั้นชายหนุ่มหลายคนที่สูญหายไปในช่วงปลายปีนี้ไม่เคยถูกพบศพและไม่ได้รับความสนใจจากสื่อมากนักเนื่องจากเจ้าหน้าที่มักสันนิษฐานว่าเป็นเพียงคดีวัยรุ่นหนีออกจากบ้านโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าหลักฐานการมีอยู่ของเหยื่อเหล่านั้นถูกลดทอนเหลือเพียงรหัสสั้นๆในสมุดบัญชีมรณะที่วางอยู่ในบ้านของคราฟนั่นเองในเดือนธันวาคมปี 1973 วินเซนต์ ครูซ เมสตัสชายหนุ่มวัย 23 ปีกลายเป็นเหยื่อรายสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการขยายพื้นที่ก่อเหตุของคราฟอย่างชัดเจนเมสตัสถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายขณะที่เขากำลังพยายามโบกรถเพื่อเดินทางกลับบ้านในพื้นที่แถบซานเบอร์นาร์ดิโนคราฟได้ขับรถเข้าไปจอดรับเขาและมุ่งหน้าออกไปในถนนที่ไม่ใช่เส้นทางบ้านของเขาแต่เขาขับรถเข้าไปในเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่พื้นที่ภูเขาในระหว่างการเดินทางคราฟก็เริ่มดำเนินแผนการเดิมด้วยการชักชวนให้เมสตัสดื่มเครื่องดื่มที่เขาผสมยาเตรียมไว้แต่เนื่องจากเมสตัสเป็นชายหนุ่มที่มีร่างกายแข็งแรงยาจึงไม่ได้ออกฤทธิ์ทำให้เขาสลบทันทีเหมือนที่คราฟคาดการเอาไว้เลยทำให้เกิดการต่อสู้ขัดขืนอย่างรุนแรงขึ้นภายในรถในขณะที่คราฟกำลังขับรถขึ้นสู่ทางลาดชันคราฟต้องใช้กำลังในการกดทับและควบคุมเหยื่อที่มีขนาดตัวใกล้เคียงกันควบคู่ไปกับการขับรถบนเส้นทางที่คดเขียวจนกระทั่งในที่สุดตัวยาเริ่มออกฤทธิ์อย่างเต็มที่ทำให้เหยื่อเริ่มสูญเสียการควบคุมร่างกายและสลบไปในที่สุดเหตุการณ์นี้เป็นจุดที่คราฟเริ่มเรียนรู้การจัดการกับเหยื่อที่มีรูปร่างใหญ่โตและมีความสามารถในการป้องกันตัวสูงกว่ารายแรกๆหลังจากที่เมสตัสหมดสติลงคราฟก็ได้ขับรถมุ่งหน้าขึ้นสู่พื้นที่ห่างไกลบนเทือกเขาซานเบอร์นาร์ดิโนซึ่งมีความสูงและสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นกว่าพื้นที่ชายฝั่งเพื่อหาจุดทิ้งศพที่ยากต่อการเข้าถึงนั้นเขาจะขับรถลึกเข้าไปจนถึงบริเวณทางลาดชันใกล้ทางหลวงหมายเลข 18 คราฟจอดรถในจุดที่ไม่มีแสงไฟและไม่มีคนพลุกพล่านก่อนจะจัดการกับร่างของเมสตัสโดยวิธีการที่ทารุณกรรมตามความต้องการส่วนตัวของเขาเริ่มลงมือทำร้ายและสังหารเหยื่อก่อนจะลากร่างที่ไร้วิญญาณทิ้งลงไปในพื้นที่รกทึบในหุบเขาเพื่อให้สภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศช่วยทำลายหลักฐานและร่องรอยการเน่าเปื่อยของศพก่อนที่เขาจะขับรถออกจากที่เกิดเหตุคราฟได้ทำพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์คือการเก็บสะสมของที่ระลึกจากตัวเหยื่อ
โดยเขาได้หยิบเอาสิ่งของส่วนตัวขนาดเล็กของเมสตัสมาเก็บไว้ในช่องเก็บของด้านหน้าข้างคนขับในรถของเขาเป็นสิ่งที่เขาจะใช้ย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์การสังหารเหยื่อในแต่ละครั้งที่เขาขับรถเพียงลำพังต่อมาศพของเมสตัสถูกค้นพบในสภาพที่สร้างความตระหนกใจให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เขตแซนเบอร์นาร์ดิโนเนื่องจากสภาพศพมีการถูกตัดอวัยวะบางส่วนออกไปอย่างจงใจและมีการจัดการที่ผิดธรรมชาติพนักงานสอบสวนในพื้นที่เริ่มประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตามแนวชายฝั่งเพื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรรมและคดีคนหายที่มีลักษณะการทำลายศพคล้ายคลึงกันหรือไม่แม้ว่าในตอนนั้นระบบฐานข้อมูลของตำรวจจะยังไม่เชื่อมโยงกันและยังไม่มีเทคโนโลยี DNA แต่ร่องรอยการทรมานและการทิ้งศพในพื้นที่ห่างไกลเริ่มแสดงให้เห็นถึงรูปแบบการกระทำที่ซ้ำๆของฆาตกรต่อเนื่องในขณะเดียวกันคราฟก็ได้นำชื่อของเหยื่อรายนี้ไปจดบันทึกไว้ในรายการลับของเขาโดยใช้รหัสสั้นๆว่าวินเซนต์ เอ็ม การจดบันทึกนี้ถือเป็นการยืนยันความสำเร็จครั้งสำคัญของเขาในการข้ามเขตพื้นที่ก่อเหตุจากเขตเมืองสู่เขตป่าเขาและเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับคราฟว่าเขาสามารถหลบการจับกลุ่มได้แม้จะทิ้งร่องรอยการฆาตกรรมที่โหดร้ายไว้เบื้องหลังก็ตามในวันที่ 3 มกราคม ปี 1975 จอห์น วิลเลียม เลรัส ชายหนุ่มที่กำลังเดินทางออกจากบ้านโดยขึ้นรถบัสเพื่อไปรวมกลุ่มกับเพื่อนที่ลานสเก็ตริมชายหาดตามปกติและเขาก็ได้ลงรถบัสที่จุดต่อรถใกล้กับ Ripples Bar ในวันนั้นเขานำรองเท้าสเก็ตมาคล้องไว้ที่คอเขาเลยค่อนข้างโดดเด่นกว่าปกติในขณะที่เขารอต่อรถเพื่อไปยังลานสเก็ตจังหวะนั้นเองคราฟก็ขับรถเข้ามาจอดเทียบข้างทางตรงจุดที่ชายหนุ่มยืนอยู่คราฟเริ่มบทสนทนาด้วยท่าทางเป็นมิตรแล้วเริ่มชักชวนให้เลลัสขึ้นรถโดยอ้างว่าเขาจะไปส่งยังจุดหมายที่ชายหนุ่มกำลังจะไปในจังหวะที่การสนทนากำลังดำเนินอยู่ก็มีพยานซึ่งเป็นคนบนรถบัสสังเกตเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างชัดเจนพยานเห็นเด็กหนุ่มก้มลงคุยกับคนขับรถที่เป็นชายผิวขาวผมสีน้ำตาลบลอนด์ท่าทางดูใจดีหลังจากคุยกันเพียงครู่เดียวเลลัสก็ตัดสินใจขึ้นรถไปกับเขาก่อนที่รถจะขับออกไปสู่ถนนสายหลักอย่างรวดเร็วซึ่งนับเป็นภาพสุดท้ายที่มีคนเห็นเขาก่อนจะหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาหลังจากรับเลรัสขึ้นรถแล้วคราฟก็ขับรถไปยังพื้นที่เงียบสงัดเขาจอดรถแล้วเริ่มลงมือใช้เชือกที่เตรียมไว้มัดข้อมือและข้อเท้าของเลรัสก่อนจะล่วงละเมิดทางเพศชายหนุ่มในขณะที่มือกำลังรัดคอเด็กหนุ่มจนเริ่มขาดอากาศหายใจนั้นเขาก็จะใช้ไม้รังวัดยัดเข้าไปในร่างกายของเหยื่อจนทะลุอวัยวะภายในและขาดใจตายภายในรถเมื่อแน่ใจว่าเหยื่อเสียชีวิตแล้วเขาจึงนำร่างไปทิ้งลงในทะเลบริเวณชายฝั่งเพื่อให้กระแสน้ำพัดพาหลักฐานออกไปสู่มหาสมุทรคราฟหยิบสมุดบันทึกส่วนตัวที่เก็บซ่อนไว้ขึ้นมาเขียนคำว่าสเก็ตส์ลงในบัญชีรายชื่อมรณะซึ่งเป็นรหัสที่เขาใช้เรียกแทนตัวตนของเลรัสตามรองเท้าสเก็ตที่เหยื่อพกติดตัวมาด้วยในวันนั้นในขณะเดียวกันตำรวจลองบีชเริ่มรวบรวมข้อมูลจากการหายตัวไปของชายหนุ่มโดยนำคำให้การของคนบนรถที่เป็นพยานมาทำงานร่วมกับศิลปินผู้วาดภาพจำลองเพื่อวาดภาพสเก็ตของคนร้ายภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นชายวัยกลางคนที่มีลักษณะโครงหน้าและทรงผมตรงตามที่พยานระบุไว้ซึ่งกลายเป็นหลักฐานสำคัญชิ้นแรกที่ตำรวจใช้กระจายข่าวไปตามสถานีตำรวจต่างๆเพื่อตามหาตัวผู้ต้องสงสัยที่อาจวนเวียนอยู่ในย่านชายหาดและใช้รถที่มีลักษณะใกล้เคียงกันในวันต่อมาร่างของจอห์น เลรัสถูกพบโดยชาวบ้านที่เดินอยู่ริมหาดในสภาพที่ลอยมาติดชายฝั่งใกล้กับซันเซ็ตบีชผลการชันสูตรศพอย่างละเอียดระบุว่าเหยื่อถูกล่วงละเมิดทางเพศอย่างรุนแรงก่อนจะเสียชีวิตจากการถูกรัดคอและไม้ที่เสียบจนทะลุรอยรัดลึกซึ่งบ่งบอกว่าเหยื่อถูกมัดอย่างแน่นหนาในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่และมีการดิ้นรนขัดขืนพนักงานสอบสวนตั้งข้อสังเกตจากจุดที่พบศพว่าคนร้ายคนนี้น่าจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หรือมีความชำนาญเรื่องทิศทางของกระแสน้ำและจังหวะของน้ำขึ้นน้ำลงในแถบนี้เป็นอย่างดีเนื่องจากจุดที่ทิ้งศพถูกเลือกมาเพื่อให้ศพถูกซัดหายไปในทะเลลึกแต่ในกรณีนี้ลมและกระแสน้ำเกิดการแปรปรวนทำให้ร่างลอยกลับเข้าชายฝั่งแทนทางด้านแม่ของเลรัสได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อท้องถิ่นด้วยความเศร้าโศกและเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งล่าตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้และขอความช่วยเหลือจากสาธารณชนในการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับชายที่ลักพาตัวลูกชายของเธอไปฆ่าอย่างโหดเหี้ยม
ทำให้คดีนี้กลายเป็นจุดสนใจของชาวเมืองและสร้างแรงกดดันต่อการทำงานของฝ่ายสืบสวนเป็นอย่างมากเมื่อข่าวเรื่องภาพสเก็ตชของคนร้ายและการพบศพเลรัสแพร่กระจายไปตามสื่อต่างๆคราฟเริ่มทำการอำพรางตัวทันทีด้วยการตัดผมและเปลี่ยนทรงผมใหม่ให้ต่างไปจากภาพสเก็ตชในหนังสือพิมพ์เขาตระหนักได้ว่าพื้นที่เดิมเริ่มไม่ปลอดภัยสำหรับการล่าอีกต่อไปแล้วเนื่องจากการตรวจการของเจ้าหน้าที่ที่เข้มงวดขึ้นคราฟจึงตัดสินใจหยุดการเคลื่อนไหวในเขตลองบีชชั่วคราวแล้วเริ่มขยายอาณาเขตการก่อเหตุออกไปยัง Orange County โดยมุ่งเน้นไปที่เส้นทางหลวงที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถเลือกเหยื่อรายใหม่ที่ไม่มีใครรู้จักและหลบเลี่ยงสายตาของตำรวจที่กำลังตามล่าเขาอยู่ในขณะนั้นได้ดีกว่าในคืนวันที่ 29 มีนาคม ปี 1975 คราฟต์ขับรถมัสแตงสีขาวหลังคาดำของเขาออกตระเวนในย่านลองบีชจนกระทั่งพบกับเป้าหมายที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งเขาเข้าไปตีสนิทกับชายหนุ่ม2 คนคือคีธ ดาเวน ครอตเวลล์วัย 19 ปีและเพื่อนของเขาชื่อเคนเมย์โดยคราฟต์จะชักชวนให้ทั้งคู่ขึ้นรถไปเที่ยวและดื่มเบียร์ด้วยกันในขณะที่ใกล้ๆกับลานจอดรถก็มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในนั้นซึ่งมีคริสที่เป็นเพื่อนของครอตเวลล์กับเคนได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อทั้งสองขึ้นมาบนรถคราฟต์ก็ได้ยื่นเบียร์ที่แอบผสมยาวาเลียมไว้ให้ดื่มขณะที่เขาขับรถมุ่งหน้าไปทางเขตซีลบีชฤทธิ์ของยาทำให้เคนเริ่มมีอาการสลึมสลือแต่มีช่วงที่เขากึ่งได้สติและพบว่าคราฟต์พยายามจะกำจัดเขาออกไปเพื่อให้เหลือแค่ครอตเวลล์เพียงคนเดียวและเคนก็หมดสติไปในที่สุดในขณะที่รถยังคงวิ่งอยู่บนถนนระหว่างทางเขาชะลอรถและผลักเคนออกจากประตูรถไปเคนตื่นขึ้นมาอีกครั้งในช่วงกลางดึกและพบว่าตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างทางเพียงลำพังในสภาพมึนงงเขาพยายามมองหาเพื่อนแต่กลับพบว่าทั้งครอตเวลล์และคราฟต์หายไปพร้อมกับรถมัสแตงคันนั้นคราฟต์เลี้ยวรถเข้าสู่พื้นที่เปลี่ยวและลงมือฆ่าครอตเวลล์ทันทีด้วยวิธีการทรมานเหยื่อและฆ่ารัดคอตามความต้องการของเขาหลังจากจัดการกับร่างกายของเหยื่อแล้วคราฟต์ได้หยิบสมุดบันทึกส่วนตัวขึ้นมาและเพิ่มรหัส Parking Lot ลงในรายชื่อบัญชีมรณะเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนเหยื่อที่เขาได้ตัวมาจากลานจอดรถในวันรุ่งขึ้นหลังจากถูกทิ้งเคนไม่ได้แค่กลับบ้านไปนอนแต่เขารีบไปบอกกลุ่มเพื่อนคนอื่นๆเพื่อนของครอตเวลล์เริ่มกังวลใจเมื่อพบว่าเขายังไม่กลับบ้านและติดต่อไม่ได้กลุ่มเพื่อนของครอตเวลล์จึงตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงด้วยตัวเองพวกเขาช่วยกันขับรถตระเวนไปตามท้องถนนในย่านที่พักอาศัยและแหล่งมั่วสุมทั่วเมืองลองบีชเพื่อตามหารถมัสแตงสีขาวหลังคาดำตามคำบอกเล่าของเคนจนกระทั่งพวกเขาไปพบรถที่มีลักษณะตรงกันจอดอยู่ในย่านที่พักอาศัยแห่งหนึ่งพวกเขาสังเกตเห็นชายเจ้าของรถซึ่งมีรูปร่างหน้าตาและผมน้ำตาลบลอนด์ตรงกับคำอธิบายที่เคนจำได้จากคืนที่เกิดเหตุกลุ่มเพื่อนจึงแอบจดหมายเลขทะเบียนรถและรวบรวมข้อมูลจนทราบว่ารถคันนี้เป็นของแรนดี้คราฟต์กลุ่มเพื่อนของเหยื่อจึงรีบนำข้อมูลที่อยู่และตัวตนของเจ้าของรถไปแจ้งต่อตำรวจลองบีชในทันทีเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบชายคนนี้ที่มีความเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเพื่อนพวกเขาแต่ตอนนั้นตำรวจมองเป็นเพียงคดีคนหายและไม่ได้ดำเนินการสืบสวนอย่างจริงจังความคืบหน้าครั้งสำคัญของคดีเกิดขึ้นในเวลาต่อมาไม่นานในวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 1975 เมื่อชายหนุ่ม 3 คนที่กำลังเดินหาดาวทะเลบริเวณท่าเรือลองบีชมารีนาได้สังเกตเห็นศีรษะที่เน่าเปื่อยลอยติดอยู่ระหว่างซอกหินของเขื่อนกันคลื่นจึงรีบโทรแจ้งตำรวจเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบก็พบว่าเป็นศีรษะของมนุษย์ที่ถูกตัดออกจากลำตัวสภาพเริ่มมีการเน่าเปื่อยแต่ยังพอจำเขาโครงหน้าได้เจ้าหน้าที่พยายามระดมกำลังค้นหาชิ้นส่วนร่างกายส่วนที่เหลือรอบพื้นที่ท่าเรือและในน้ำแต่กลับไม่พบร่องรอยใดๆเพิ่มเติมผลการพิสูจน์ทางทันตกรรมเปรียบเทียบกับประวัติการรักษาฟันยืนยันอย่างเป็นทางการว่านี่คือศีรษะของคีธ ครอตเวลล์สถานะของคดีจึงถูกยกระดับจากการตามหาคนหายเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางศพทันทีทำให้ตำรวจเริ่มให้ความสำคัญกับการตามหารถมัสแตงสีขาวหลังคาดำที่เพื่อนของเหยื่อได้ให้ข้อมูลไว้เป็นเบาะแสเพียงอย่างเดียวในขณะนั้นวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1975 เจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจเรียกตัวแรนดี้คราฟต์มาสอบปากคำที่สถานีตำรวจลองบีชพร้อมกับนำรถมัสแตงของเขา
มาเพื่อทำการตรวจค้นเขาให้การยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าในคืนวันที่ 29 มีนาคมเขาได้รับชายหนุ่ม2 คนขึ้นรถมาจริงตามที่พยานระบุแต่เขาอ้างว่าหลังจากขับรถเล่นและดื่มเบียร์กันได้ไม่นานเขาได้ขับรถไปส่งชายหนุ่มทั้ง2 คนลงที่หน้าร้านกาแฟที่เปิดตลอดคืนแห่งหนึ่งในเมืองลองบีชและไม่ได้พบเห็นพวกเขาอีกเลยหลังจากนั้นในระหว่างการตรวจค้นภายในตัวรถอย่างละเอียดพนักงานพิสูจน์หลักฐานพบรอยเปื้อนสีคล้ำจางๆบริเวณเบาะนั่งด้านหลังและพรมรองพื้นรถซึ่งเมื่อใช้สารเคมีตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นคราบเลือดมนุษย์อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่ก้าวหน้าพอที่จะตรวจสอบรหัสพันธุกรรมหรือ DNA ได้เหมือนในปัจจุบันการตรวจสอบทำได้เพียงแค่ระบุกรุ๊ปเลือดซึ่งผลออกมาเป็นกรุ๊ป O ซึ่งตรงกับกรุ๊ปเลือดของทั้งคราฟและครอตเวลพอดีคราฟอาศัยช่องโหว่นี้ในการแก้ต่างทันทีโดยให้การว่าคราบเลือดเหล่านั้นเป็นเลือดของเขาเองที่เกิดจากอุบัติเหตุขณะที่เขากำลังซ่อมเครื่องยนต์และทำความสะอาดรถเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเลยเป็นแผลบาดที่มือส่วนการค้นห้องพักในย่านลองบีชของเขาก็ไม่พบหลักฐานที่ชี้ชัดถึงความรุนแรงหรือร่องรอยของครอตเวลเลยเนื่องจากขาดหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จะสามารถยืนยันได้ว่าเลือดนั้นเป็นของเหยื่อจริงการขาดหลักฐานมัดตัวที่ชัดเจนในที่เกิดเหตุทำให้ตำรวจยังไม่สามารถแจ้งข้อหาฆาตกรรมและจำเป็นต้องปล่อยตัวเข้าไปในวันนั้นท่ามกลางความกังวลของชุดสืบสวนแม้คราฟจะรอดพ้นจากการถูกจับกุมในเบื้องต้นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงเก็บประวัติและข้อมูลส่วนตัวของเขาไว้ในฐานข้อมูลผู้ต้องสงสัยและทำการรวบรวมหลักฐานชิ้นส่วนศพคำให้การจากพยานเค้นเมย์และการสอบปากคำคราฟแล้วทำสำนวนส่งให้อัยการในเวลานั้นในขณะเดียวกันครอบครัวของครอตเวลต้องเผชิญกับความโศกเศร้าจากการพบเพียงชิ้นส่วนศีรษะของลูกชายและข่าวนี้ก็ได้สร้างความสะเทือนใจให้กับชุมชนย่านลองบีชเป็นอย่างมากปลายเดือนพฤษภาคมปี 1975 เมื่อเรื่องเข้าสู่ชั้นพิจารณาคดีของอัยการในเขตลอสแอนเจลิสฝ่ายอัยการตัดสินใจไม่สั่งฟ้องแรนดี้คราฟในข้อหาฆาตกรรมคีธครอตเวลแม้ว่าตำรวจลองบีชจะควบคุมตัวเขาไว้สอบปากคำและพบหลักฐานว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเหยื่อแต่อัยการให้เหตุผลทางกฎหมายว่าหลักฐานที่มีอยู่ค่อนข้างอ่อนและเป็นเพียงหลักฐานแวดล้อมซึ่งยังไม่เพียงพอต่อการพิสูจน์ความผิดได้ทีมกฎหมายของคราฟชี้ให้เห็นว่าตำรวจไม่มีพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ขณะฆาตกรรมไม่มีอาวุธที่ใช้ในการตัดศีรษะและไม่มีสถานที่เกิดเหตุที่ชัดเจนว่าครอตเวลถูกฆ่าที่ไหนและเมื่อไหร่เนื่องจากในเวลานั้นเจ้าหน้าที่พบเพียงส่วนศีรษะของคีธครอตเวลที่บริเวณท่าเรือลองบีชเท่านั้นแต่ยังไม่พบส่วนลำตัวและไม่สามารถระบุสาเหตุการตายที่แน่ชัดได้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นการฆาตกรรมผลการตัดสินใจนี้ทำให้ตำรวจจำเป็นต้องปล่อยตัวคราฟให้เป็นอิสระหลังจากถูกกักตัวไว้เพียงช่วงเวลาสั้นๆเหตุการณ์นี้สร้างความโกรธแค้นแก่ครอบครัวและกลุ่มเพื่อนของครอตเวลโดยเฉพาะคริสกับเคนต์เพื่อนสนิทที่พยายามรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานและติดตามรถของคราฟแล้วส่งให้ตำรวจด้วยตนเองหลังจากได้รับการปล่อยตัวคราฟก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติในสังคมและเขาก็เริ่มตระหนักถึงความเสี่ยงจากการถูกตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่เขาจึงเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการเลือกสถานที่ทิ้งศพให้ห่างไกลจากเขตเมืองและทำให้ซับซ้อนมากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเชื่อมโยงทางภูมิศาสตร์เหมือนในคดีที่ผ่านๆมาต่อมาในวันที่ 21 มิถุนายน ปี 1975 เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากรอดพ้นคดีฆาตกรรมคราฟถูกจับกุมอีกครั้งในพื้นที่ลองบีชโดยครั้งนี้เขาถูกตั้งข้อหาประพฤติอนาจารหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบตรวจพบเขากำลังทำกิจกรรมทางเพศภายในห้องน้ำสาธารณะบริเวณชายหาดในช่วงบ่ายเหตุการณ์นี้ทำให้เขาถูกศาลสั่งจำคุกเป็นเวลา 5 วันและต้องชำระค่าปรับจำนวน$200ซึ่งถือว่าเป็นการบันทึกประวัติอาชญากรรมทางเพศครั้งแรกในแฟ้มข้อมูลอาชญากรของเขาอย่างไรก็ตามข้อมูลการจับกุมในคดีอนาจารครั้งนี้กลับไม่ได้ถูกส่งต่อไปยังทีมพนักงานสอบสวนคดีฆาตกรรมที่กำลังจับตามองเขาอยู่ในเขตลองบีช
เนื่องจากในยุคนั้นระบบฐานข้อมูลอาชญากรรมของแต่ละเมืองยังคงแยกส่วนกันอย่างชัดเจนและไม่มีการประสานข้อมูลข้ามเขตในคดีละหุโทษทำให้คราฟยังคงรักษาภาพลักษณ์ภายนอกในฐานะพนักงานคอมพิวเตอร์ผู้มีความสามารถไว้ได้โดยที่เพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างไม่ระแคะระคายถึงพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศที่เริ่มแสดงออกมาอย่างชัดเจนและรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆในวันที่ 19 ตุลาคม ปี 1975 เมื่อคนงานก่อสร้างที่กำลังปฏิบัติงานสำรวจเส้นทางอยู่นั้นได้พบเข้ากับโครงกระดูกมนุษย์สภาพที่ไม่มีศีรษะถูกทิ้งไว้ในท่อระบายน้ำคอนกรีตขนาดใหญ่บริเวณลากูน่าฮิลล์ในเขต Orange County สภาพศพเหลือเพียงส่วนลำตัวที่เริ่มย่อยสลายจากการถูกทิ้งไว้กลางแจ้งนานหลายเดือนจุดที่พบศพนี้อยู่ห่างจากบริเวณจุดพักรถที่คราฟเคยแจ้งตำรวจว่ารถของเขาติดลมดินในคืนที่ครอสเวลหายตัวไปเพียง2 ไมล์เท่านั้นซึ่งหากมีการเชื่อมโยงพิกัดนี้เข้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนก็จะกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่มัดตัวเขาได้ทันทีแต่ว่าความล่าช้าในการทำงานของเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพและการขาดการสื่อสารทำให้ในเวลานั้นไม่มีใครสงสัยว่าศพไร้ศีรษะนี้คือส่วนลำตัวของครอสเวลที่หายไปนานกว่า7 เดือนการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลตอนนั้นทำได้ยากลำบากเนื่องจากไม่มีข้อมูลพิมพ์ฟันหรือกะโหลกศีรษะให้ตรวจสอบในที่เกิดเหตุส่งผลให้คราฟยังรอดพ้นจากการถูกตรวจสอบซ้ำในพื้นที่และคดีของศพที่พบใหม่นี้ก็ถูกบันทึกเป็นคดีบุคคลนิรนามที่ค้างอยู่ในแฟ้มสืบสวนต่อไปช่วงคืนวันที่ 31 ธันวาคม ปี 1975 คราฟเริ่มต้นการค้นหาเหยื่อรายใหม่จนกระทั่งได้พบกับมาร์ค ฮาวเวิร์ด ฮอลล์ชายหนุ่มวัย 22 ปีที่กำลังจะเดินทางออกไปสังสรรค์คราฟใช้อุบายเดิมที่เคยทำสำเร็จมาหลายครั้งแล้วนั่นคือการขับรถเข้าไปจอดเทียบและชวนพูดคุยอย่างเป็นกันเองก่อนจะเสนอให้ฮอลล์ไปร่วมงานปาร์ตี้ส่วนตัวที่มีทั้งเครื่องดื่มและยาเสพติดเมื่อฮอลล์หลงเชื่อก็ได้ขึ้นรถไปด้วยระหว่างนั่งรถคราฟได้ยื่นเครื่องดื่มที่ผสมยาสลบในปริมาณสูงแบบที่เคยทำให้เหยื่อดื่มซึ่งส่งผลให้ฮอลล์เริ่มมีอาการสลึมสลือและหมดสติลงอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่นานนักหลังจากนั้นคราฟเริ่มทำการมัดมือและเท้าของเหยื่อไว้ด้วยเชือกอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันการขัดขืนหากเหยื่อตื่นขึ้นมากลางคันจากนั้นเขาจึงขับรถมุ่งหน้าออกจากเขตเมืองไปยังหุบเขาอันห่างไกลในเทือกเขาแถบแอร์เพลนฮิลล์ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่เงียบสงัดและไม่มีผู้คนสัญจรผ่านไปมาในช่วงกลางคืนเพื่อเตรียมลงมือก่อเหตุเมื่อรถหยุดลงในพื้นที่เปลี่ยวแห่งนั้นคราฟก็เริ่มต้นโดยการล่วงละเมิดทางเพศและทรมานเหยื่ออย่างทารุณในขณะที่เหยื่อยังคงมีลมหายใจแต่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เขาใช้เศษเครื่องแก้วที่เตรียมมาขูดและกรีดลงไปตามร่างกายของเหยื่ออย่างรุนแรงจนเกิดบาดแผลลึกหลายแห่งเขาใช้ไฟแช็กลนไปตามจุดต่างๆบนผิวหนังของเหยื่ออย่างต่อเนื่องคราฟแสดงความอำมหิตเพิ่มขึ้นโดยการยัดวัตถุแปลกปลอมขนาดใหญ่ซึ่งรวมถึงเศษขวดและสิ่งของที่หาได้ในรถหรือแม้แต่ดินและใบไม้ยัดเข้าไปในร่างกายของเหยื่อผ่านช่องทางต่างๆอย่างรุนแรงจนทำให้อวัยวะภายในเสียหายอย่างหนักกระบวนการทรมานนี้ดำเนินไปอย่างยาวนานจนกระทั่งคราฟตัดสินใจปิดฉากโดยการนำดินและใบไม้ยัดเข้าไปในปากของเหยื่อจนขาดอากาศหายใจตายไปในที่สุดก่อนจะจัดการถอดเสื้อผ้าของเหยื่อออกจนหมดและลากร่างไปมัดไว้กับต้นไม้ริมทางลาดชันของเนินเขาในวันที่ 3 มกราคม ปี 1976 มีผู้ไปพบศพของฮอลล์ในสภาพที่น่าสยดสยองตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบนแอร์เพลนฮิลล์ทันทีและพบหลักฐานชิ้นสำคัญเป็นเศษแก้วที่ตกอยู่ใกล้กับศพซึ่งจากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบรอยนิ้วมือแฝงบางส่วนที่สามารถระบุตัวบุคคลได้แม้จะไม่สมบูรณ์มากนักลักษณะของบาดแผลที่ปรากฏบนตัวเหยื่อและการตัดอวัยวะบางส่วนออกไปกลายเป็นลายเซ็นที่มีความเฉพาะตัวสูงมากซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้ลงมือมีความต้องการที่จะสร้างความเจ็บปวดให้กับเหยื่อมากกว่าแค่ต้องการฆ่าให้ตายในทันทีในเวลาไล่เลี่ยกันนั่นเองคราฟก็ได้บันทึกข้อมูลการสังหารครั้งนี้
ลงในบัญชีมรณะของเขา โดยใช้รหัสคำว่า New Year's Eve เพื่อเก็บไว้รำลึกถึง พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีของมาร์ค ฮอลล์เริ่มสังเกตเห็นความคล้ายคลึงอย่างน่าประหลาดระหว่างบาดแผลของมาร์ค ฮอลล์กับคดีเก่าของคีธ ครอตเวลล์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะวิธีการตัดแต่งบาดแผลและการทิ้งศพในพื้นที่ห่างไกล ความเชื่อมโยงนี้ทำให้ชื่อของแรนดี้ คราฟต์ถูกดึงกลับมาอยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ต้องสงสัยอันดับต้นๆอีกครั้ง หลังจากที่เขาเคยถูกปล่อยตัวไปเพราะหลักฐานไม่เพียงพอในคดีก่อนหน้า ฝ่ายสืบสวนเริ่มรวบรวมข้อมูลการทำงานและตารางเวลาของคราฟต์ในช่วงคืนวันสิ้นปีเพื่อหาจุดเชื่อมโยงทางภูมิศาสตร์ ขณะเดียวกันคราฟต์ซึ่งเริ่มรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่และรู้ว่าเขาอาจถูกจับตามองอีกครั้งจึงเริ่มทำลายหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับฮอลล์ทั้งหมดเขาจัดการเผาเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ของเหยื่อที่หลงเหลืออยู่ในบ้านและนำรถยนต์ของตนเองไปล้างทำความสะอาดด้วยสารเคมีเข้มข้นเพื่อกำจัดคราบเลือดและ DNA ที่อาจตกค้างอยู่บนเบาะและพรมรถอย่างละเอียดเพื่อปิดบังร่องรอยอาชญากรรมของตนเองช่วงปลายปี 1976 ความสัมพันธ์ระหว่างคราฟต์กับเจฟฟ์ เกรฟส์ถึงจุดแตกหักอย่างถาวรหลังจากที่เจฟต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากการถูกตำรวจสอบปากคำอย่างหนักเกี่ยวกับพฤติกรรมของคราฟต์และการที่เขาได้รับรู้ถึงการติดคุกในคดีอนาจารที่ชายหาดความหวาดกลัวต่อพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้และความไม่น่าไว้วางใจเริ่มทำให้ชีวิตคู่พังลงเจฟตัดสินใจขอแยกทางและย้ายออกจากบ้านที่เคยอยู่ร่วมกันกับคราฟต์และตัดสินใจย้ายเข้าไปอาศัยในอพาร์ตเมนต์เพียงลำพังในย่านลองบีชการสูญเสียบุคคลที่คอยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในชีวิตประจำวันและการไม่ต้องมีใครคอยจับสังเกตพฤติกรรมยามวิกาลอีกต่อไปทำให้คราฟต์มีอิสระอย่างเต็มที่ในการออกล่าเหยื่อความเป็นอิสระที่เกิดขึ้นควบคู่ไปกับความเครียดจากการเลิกรากับคนรักส่งผลให้ความต้องการในการควบคุมและกระทำการรุนแรงต่อเหยื่อของเขายิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นอย่างผิดสังเกตเขาเริ่มใช้เวลาในช่วงกลางคืนขับรถตระเวนไปตามทางหลวงและย่านสถานบันเทิงเพื่อมองหาเหยื่อรายใหม่ๆโดยเน้นกลุ่มวัยรุ่นชายที่เดินทางเพียงลำพังหรือชายหนุ่มที่กำลังโบกรถตามริมทางและนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับความบ้าคลั่งในแผนการล่อลวงที่ไม่มีใครคอยเหนี่ยวรั้งเขาไว้อีกต่อไปหลังจากย้ายเข้าอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่เพียงลำพังคราฟต์เริ่มสร้างกิจวัตรที่เอื้อต่อการออกล่าเหยื่อมากขึ้นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการกลับบ้านผิดเวลาเขาใช้เวลาหลังเลิกงานศึกษาเส้นทางทางหลวงสายรองในแถบเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียอย่างละเอียดเพื่อหาจุดอับสายตาที่ไม่มีการลาดตระเวนของตำรวจทางหลวงในขณะเดียวกันเขาก็ยังคงทำงานในสายงานคอมพิวเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพจนไม่มีใครสงสัยในตัวตนที่ซ่อนอยู่ความล้มเหลวของตำรวจในการเชื่อมโยงหลักฐานคดีครอตเวลล์ทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นว่าตนเองสามารถเอาชนะกระบวนการสืบสวนได้หากเขารอบคอบพอเขาเริ่มเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเหยื่อที่เขาเคยจัดการไปแล้วในสมุดบันทึกส่วนตัวโดยใช้รหัสลับที่ยากจะเข้าใจซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมยามว่างที่เขามักทำในห้องพักเพียงลำพังการแยกตัวออกจากสังคมทำให้พฤติกรรมของเขาเริ่มจดจ่ออยู่กับการฆาตกรรมครั้งต่อไปอย่างเต็มตัวปี 1977 คราฟต์เริ่มปรับเปลี่ยนจังหวะการลงมือฆ่าให้มีความถี่สูงขึ้นจนถึงขั้นลงมือเฉลี่ยเดือนละ1 ครั้งอย่างต่อเนื่องพฤติกรรมการเก็บข้อมูลเหยื่อของเขาเริ่มมีความซับซ้อนและเป็นระบบมากขึ้นผ่านการจดบันทึกในสมุดรายชื่อที่เขามักพกติดตัวไว้เสมอคราฟต์เขียนรหัสลับสั้นๆเพื่อแทนตัวเหยื่อแต่ละรายลงในสมุดบันทึกโดยใช้คำที่สื่อถึงลักษณะการพบกันหรืออาชีพของเหยื่อเช่นรหัส HITCH หรือ HIT สำหรับกลุ่มชายหนุ่มที่โบกรถตามข้างทางและรหัส MARINE หรือ Marine สำหรับเหล่าทหารหนุ่มที่เขาจงใจออกล่านอกจากรหัสลับแล้วเขายังเริ่มเก็บรวบรวมของสะสมส่วนตัวของผู้ตายเพิ่มขึ้นอย่างผิดสังเกตทั้งใบขับขี่ที่ระบุตัวตนจริงกระเป๋าสตางค์หรือแม้แต่เสื้อผ้าและเครื่องประดับบางชิ้นที่เขานำมาเก็บซ่อนไว้ในช่องลับภายในรถและที่พักส่วนตัวของเขา
ของเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนหลักฐานแห่งความสำเร็จที่เขาสามารถหยิบขึ้นมาดูได้ทุกครั้งที่ต้องการรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่คนรอบข้างไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าสมุดเล่มเล็กๆนั้นคือบัญชีรายชื่อคนตายที่กำลังยาวเหยียดขึ้นเรื่อยๆคราฟมักจะใช้เวลาช่วงค่ำและวันหยุดขับรถตระเวนไปยังบริเวณหน้าฐานทัพสำคัญอย่างฐานทัพอากาศนาวิกโยธินเอลโทโรและค่ายทหารแคมป์เพนเดลตันในรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นจุดที่มีนาวิกโยธินหนุ่มจำนวนมากที่ยืนรอโบกรถขอกลับบ้านหรือเข้าเมืองเพื่อไปพักผ่อนเขาอาศัยบุคลิกที่ดูเป็นคนท้องถิ่นผู้หวังดีและขับรถเก๋งที่ดูสะอาดสะอ้านเข้าไปจอดเทียบข้างทางเพื่อเสนอตัวไปส่งยังที่หมายอย่างสุภาพทำให้เหล่าทหารหนุ่มที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีไม่ได้ระมัดระวังตัวและยอมขึ้นรถไปกับเขาโดยง่ายดายทหารหลายนายหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากขึ้นรถของคราฟไปเส้นทางที่ควรจะนำไปสู่ความปลอดภัยกลับกลายเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปยังพื้นที่รกร้างหรือจุดอับสายตาที่เขาสามารถลงมือและควบคุมเหยื่อได้ตามใจชอบการหายตัวไปอย่างต่อเนื่องของบุคลากรทางทหารเริ่มเป็นเรื่องที่หน่วยงานต้นสังกัดให้ความสนใจแต่ด้วยการวางแผนที่แยบยลทำให้คราฟยังคงสามารถลอยนวลและวนเวียนกลับมารับเหยื่อรายใหม่หน้าฐานทัพเดิมได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดปี 1978 คราฟใช้หน้าที่การงานในฐานะที่ปรึกษาด้านไอทีและนักเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับสูงเป็นฉากบังหน้าพฤติกรรมฆาตกรได้อย่างสมบูรณ์แบบการที่เขาต้องเดินทางไปปฏิบัติงานตามเมืองต่างๆทั่วรัฐแคลิฟอร์เนียกลายเป็นข้ออ้างชั้นดีในการหายตัวไปจากบ้านเป็นเวลานานรายได้ที่สูงจากการเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางถูกนำมาใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนกิจกรรมการล่าทั้งการเช่ารถรุ่นต่างๆมาใช้สลับกันเพื่อไม่ให้เป็นที่จดจำการซื้ออุปกรณ์พันธนาการต่างๆที่มาใช้กับเหยื่อและการจัดการกับรถส่วนตัวให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดในช่วงปลายปี 1978 ร่างของชายหนุ่มเริ่มถูกพบทิ้งไว้ตามริมทางและพงหญ้าข้างถนนหลักอย่างถนนฟรีเวย์แซนดิเอโกในสภาพที่แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงก่อนเสียชีวิตศพจำนวนมากถูกพบในลักษณะที่ถูกโยนลงมาจากรถที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงทำให้สภาพศพมีรอยขูดและบาดแผลชะกันจากการกระแทกกับพื้นถนนรูปแบบการทิ้งศพที่เกิดขึ้นบนเส้นทางสายสำคัญอย่างต่อเนื่องทำให้สื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มใช้ชื่อเรียกฆาตกรที่ยังไม่ทราบตัวตนรายนี้ว่า The Freeway Killer ข่าวการพบศพตามข้างทางเริ่มเป็นหัวข้อใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์รายวันซึ่งคราฟเองมักจะคอยติดตามข่าวเหล่านี้อย่างใกล้ชิดและบางครั้งเขาก็ตั้งใจขับรถผ่านจุดที่เคยทิ้งศพเพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวของตำรวจทางหลวงความล้มเหลวของเจ้าหน้าที่ในการเชื่อมโยงหลักฐานและระบุตัวคนร้ายในช่วงเวลานั้นกลายเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้คราฟมีความมั่นใจในวิธีการของตัวเองมากขึ้นเขาจดบันทึกความสำเร็จเหล่านั้นลงในสมุดรหัสลับของเขาต่อไปโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าฆาตกรที่ตำรวจทั่วทั้งรัฐกำลังตามหานั้นคือพนักงานบริษัทไอทีที่กำลังขับรถผ่านจุดเกิดเหตุไปอย่างใจเย็นในปี 1980 คราฟเริ่มขยายขอบเขตการฆ่าออกนอกรัฐแคลิฟอร์เนียเนื่องจากเขาเปลี่ยนจากงานรับจ้างอิสระไปทำงานในบริษัทชื่อ Lear Sigler ในฐานะที่ปรึกษาด้านคอมพิวเตอร์งานของเขามักจะได้รับมอบหมายให้เดินทางไปติดตั้งและดูแลระบบที่ศูนย์สาขาในเมืองพอร์ตแลนด์รัฐออริกอนและเมืองแกรนด์แรปิดส์รัฐมิชิแกนช่วงเวลากลางวันที่เขาทำงานเป็นพนักงานที่น่าเชื่อถือขัดแย้งกับกิจกรรมกลางคืนอย่างสิ้นเชิงหลังจากเลิกงานในกะดึกคราฟจะใช้รถที่เช่ามาขับวนไปตามย่านที่พักอาศัยและจุดโบกรถในเมืองที่ไม่คุ้นเคยเขาหลอกล่อชายหนุ่มขึ้นรถก่อนจะขับออกไปยังพื้นที่ป่าลึกตามแนวรอยต่อระหว่างรัฐเพื่อลงมือสังหารการเลือกทิ้งศพในพื้นที่รอยต่อนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความสับสนให้กับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายท้องถิ่นที่มักจะไม่ประสานข้อมูลข้ามเขตกัน
ทำให้เขาสามารถก่อเหตุซ้ำได้ โดยที่ไม่มีใครสงสัยว่าฆาตกรคือคนคนเดียวกันที่เดินทางมาจากรัฐอื่น คราฟต์ประสบความสำเร็จอย่างมากในอาชีพพนักงานประมวลผลข้อมูลรายใหญ่ในแคลิฟอร์เนีย เขาได้รับความไว้วางใจให้ดูแลโครงการจัดการฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกับสัญญาลับของรัฐบาลและหน่วยงานทหาร ซึ่งต้องใช้ความละเอียดรอบคอบและการตรวจสอบประวัติอย่างเข้มงวด คราฟต์รักษากิริยาที่ดูเป็นมืออาชีพและทำงานล่วงเวลาบ่อยครั้งจนได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาอาวุโส เมื่อเขามีรายได้สูงขึ้นจากการทำงานที่เลียซิกเลอร์เขาเปลี่ยนจากขับรถมัสแตงสีขาวหลังคาดำมาออกรถใหม่เป็นรถโตโยต้าเซลิก้าสีน้ำตาลแทนในการออกล่าเหยื่อ ชีวิตส่วนตัวเขายังคงอาศัยอยู่กับเจฟซีลิกแฟนหนุ่มที่เป็นเจ้าของร้านขายของเก่า ทั้งคู่มักจะไปร่วมงานสังสรรค์ในครอบครัวและเลี้ยงฉลองวันเกิดกับพี่สาวของคราฟต์อย่างสม่ำเสมอ ทั้งด้านการสืบสวนตำรวจในเขต Orange County และลอสแอนเจลิสเริ่มตระหนักถึงภัยคุกคามของฆาตกรที่ยังคงลอยนวลอยู่ จึงมีการจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจเพื่อแชร์ข้อมูลระหว่างรัฐเกี่ยวกับชายหนุ่มที่หายตัวไปใกล้กับทางหลวงสายแซนดิเอโก เจ้าหน้าที่เริ่มวางกำลังลาดตระเวนและเฝ้าระวังรถยนต์ที่จอดริมทางในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนเป็นพิเศษ โดยเฉพาะที่จุดพักรถและทางแยกที่มืดๆเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามคราฟต์ก็ใช้ความฉลาดของเขาตรวจสอบแผนที่และสังเกตช่วงเวลาการเปลี่ยนกะของตำรวจทางหลวงเพื่อเลี่ยงเส้นทางที่มีการตรวจตราเข้มงวด เขาจะจอดรถในมุมที่อับสายตาหรือใช้เส้นทางสายรองที่คดเคี้ยวแทนทางหลวงเมื่อมีเหยื่ออยู่บนรถทำให้เขายังคงลอยนวลและสามารถก่อเหตุซ้ำได้โดยที่หน่วยเฉพาะกิจไม่สามารถหาเบาะแสของรถยนต์ที่เขากำลังใช้งานอยู่ได้เลยทีมพนักงานสอบสวนและฝ่ายนิติเวชที่ตรวจศพเริ่มพบร่องรอยที่น่าสนใจจากการผ่าพิสูจน์ในช่วงปลายปี 1980 เหยื่อบางรายมีรอยการถูกฉีดสารพิษและสารกล่อมประสาทประเภทไดอะซีแพมเข้าสู่ร่างกายโดยตรงในปริมาณที่สูงเกินขนาดรอยเข็มที่ปรากฏบนตัวเหยื่อมีความแม่นยำและถูกฉีดเข้าเส้นเลือดอย่างถูกตำแหน่งทำให้พนักงานสอบสวนเริ่มตั้งสมมุติฐานว่าคนร้ายอาจมีความรู้พื้นฐานด้านการแพทย์เคมีหรืออาจทำงานในสายงานที่เข้าถึงสารควบคุมเหล่านี้ได้ง่ายนอกจากนี้ยังพบสารแปลกปลอมในร่างกายที่บ่งบอกถึงการทารุณกรรมที่กินระยะเวลานานหลายชั่วโมงก่อนที่เหยื่อจะเสียชีวิตแม้ตำรวจจะพยายามแกะรอยจากประเภทของสารเคมีที่ใช้แต่คราฟต์ซึ่งมีความรอบคอบสูงก็ยังคงปกปิดที่มาของสิ่งของเหล่านั้นได้อย่างดีพฤติกรรมการฆาตกรรมของคราฟต์ในปี 1981 เริ่มเปลี่ยนจากการฆ่าอย่างรวดเร็วกลายเป็นการเสพติดการทรมานที่ยาวนานมากขึ้นเขาเริ่มกักขังเหยื่อไว้ในรถยนต์นานหลายชั่วโมงหรือข้ามวันก่อนจะลงมือสังหารเหยื่อโดยใช้วิธีการผสมยาหลอนประสาทร่วมกับยาคลายกล้ามเนื้อในปริมาณที่คำนวณมาอย่างแม่นยำเพื่อให้เหยื่อยังคงมีสติรับรู้ความรู้สึกได้ทั้งหมดแต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายหรือส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือได้คราฟต์เริ่มทดลองทิ้งศพในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเดิมโดยเฉพาะตามหุบเขาสูงและพื้นที่รกร้างในเขตภูเขาที่อากาศหนาวเย็นจัดในตอนกลางคืนเขาจงใจทิ้งร่างของชายหนุ่มที่เสียชีวิตแล้วไว้บนพื้นดินที่เย็นจัดหรือจุดที่ลมพัดผ่านตลอดเวลาซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการสืบสวนของตำรวจเมื่อเจ้าหน้าที่พบศพและส่งให้หน่วยนิติเวชตรวจสอบแพทย์มักจะเกิดความสับสนเรื่องเวลาการเสียชีวิตที่คลาดเคลื่อนเนื่องจากอุณหภูมิที่ต่ำช่วยชะลอการเน่าเปื่อยของเนื้อเยื่อและการแข็งตัวของกล้ามเนื้อทำให้ร่างที่เสียชีวิตมาแล้วหลายวันดูเหมือนเพิ่งเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมงคราฟต์บันทึกความสำเร็จนี้ลงในสมุดบันทึกด้วยรหัสใหม่ๆที่สื่อถึงสภาพอากาศคืนที่เขาลงมือเช่นคำว่า frost หรือรหัสที่เกี่ยวกับสถานที่บนที่สูงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสามารถในการปั่นหัวเจ้าหน้าที่ที่พยายามแกะรอยจากหลักฐานในช่วงเดือนธันวาคมปี 1982 คราฟต์ยกระดับความเสี่ยงขึ้นด้วยการฆ่าชายหนุ่ม2 คนในเวลาไล่เลี่ยกันเหยื่อคือเดนนิส แพทริก อัลต์
อายุ 24 ปี และคริสโตเฟอร์ อลัน เชิร์นบอร์นอายุ 20 ปี ซึ่งเป็นญาติกันทั้งคู่หายตัวไปหลังจากออกไปเที่ยวงานที่ Amway Grand Plaza Hotel ในย่านใจกลางเมือง Grand Rapids รัฐมิชิแกนคราฟได้พบกับทั้งคู่และพูดคุยกันในโรงแรมและเขาได้ใช้ยาวาเลียมผสมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ทั้งคู่กินก่อนจะหมดสติไปหลังจากนั้นเขาจะล่วงละเมิดทางเพศเหยื่อก่อนจะรัดคอจนเสียชีวิตในเช้าวันที่ 9 ธันวาคม ปี 1982 ได้พบร่างของเชิร์นบอร์นในสภาพเปลือยกายและมีปากกาจากโรงแรมยัดเข้าไปในท่อปัสสาวะขณะที่เอาท์ยังสวมเสื้อผ้าแต่เปิดอวัยวะเพศและถูกจัดวางในท่าทางที่ดูหมิ่นร่างของทั้งสองถูกทิ้งในพื้นที่เปิดโล่งใกล้ถังน้ำประปาในเขตเพลนฟิลด์ห่างจากโรงแรมหลายไมล์ในสมุดบันทึกรหัสลับของคราฟเขาจะจดข้อความสั้นๆว่า GR2 เพื่อสื่อถึงเมืองแกรนด์แรปิดส์2 รายแม้ตำรวจในรัฐมิชิแกนจะพบศพและเริ่มทำการสืบสวนแต่ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะการฆ่าและการจัดวางศพกลับไม่ได้ถูกส่งต่อไปยังตำรวจในรัฐแคลิฟอร์เนียคราฟจึงยังสามารถเดินทางกลับบ้านที่แคลิฟอร์เนียพร้อมกับบันทึกชัยชนะครั้งใหม่โดยที่ไม่มีชื่อของเขาอยู่ในสาระบบผู้ต้องสงสัยของตำรวจรัฐมิชิแกนพฤติกรรมการทิ้งศพของคราฟเริ่มแสดงออกถึงความต้องการท้าทายอำนาจกฎหมายมากขึ้นเขาไม่ได้เพียงแค่ทิ้งศพให้พ้นสายตาคนแต่บางครั้งกลับเลือกวางร่างเหยื่อในท่าทางที่ดูหมิ่นและเย้ยหยันเจ้าหน้าที่ที่มาพบเห็นเช่นการจัดท่าทางศพให้อยู่ในลักษณะที่น่าอนาถหรือการทิ้งสิ่งของที่ใช้ในการทรมานไว้ข้างตัวเหยื่ออย่างเปิดเผยในบริเวณหลายจุดเกิดเหตุตำรวจพบถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วอุปกรณ์ที่ใช้พันธนาการต่างๆหรือแม้แต่ขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เขาใช้มอมเหล้าเหยื่อถูกวางทิ้งไว้ใกล้กับศพเหมือนเป็นการจงใจทิ้งร่องรอยคราฟเริ่มลดความระมัดระวังในบางจุดเพราะเขามั่นใจว่าวิธีการที่ซับซ้อนและการเดินทางที่ไร้ร่องรอยจะทำให้ไม่มีใครตามตัวเขาเจอการทิ้งหลักฐานเหล่านี้เป็นการแสดงออกว่าเขามีอำนาจเหนือชีวิตของเหยื่อและอยู่เหนือการควบคุมของตำรวจปี 1983 เอริก เฮอร์เบิร์ต เชิร์ชชายหนุ่มวัย 21 ปีเขากำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปยังซัคราเมนโตด้วยการโบกรถตามริมทางแต่การเดินทางของเขาหยุดลงเมื่อจู่ๆเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจนกระทั่งในวันที่ 27 มกราคม ปี 1983 ร่างของเอริกถูกพบที่บริเวณริมทางด่วนสาย 605 ในเมืองซิลบีช รัฐแคลิฟอร์เนียสภาพศพของเขาแสดงให้เห็นถึงการล่วงละเมิดทางเพศและถูกทุบศีรษะอย่างรุนแรงและเขาถูกทรมานอย่างทารุณก่อนจะถูกรัดคอจนเสียชีวิตเหยื่อรายนี้เป็นเพียงชายหนุ่มที่โชคร้ายที่ผ่านมาในเส้นทางการล่าของคราฟพอดีช่วงก่อนเที่ยงคืนวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 1983 ความบ้าคลั่งของคราฟยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเขาตัดสินใจล่อลวงเหยื่อพร้อมกันถึง 2 คนซึ่งเป็นเพื่อนรักกันคือโรเจอร์ เจมส์ เดอโว จูเนียร์และเจฟฟรีย์ อลัน เนลสันทั้งคู่ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายหน้าบ้านของเพื่อนย่านบูเอน่าพาร์คก่อนที่พวกเขาบอกเพื่อนว่าจะออกไปหาอาหารกินกันและในวันถัดมามีคนที่ขับขี่รถบนทางหลวงการ์เด้นโกรฟต้องพบเข้ากับภาพสยดสยองเมื่อเห็นร่างของเนลสันมีรอยถลอกเละจากการถูกโยนจากรถที่วิ่งด้วยความเร็วสูงศพของเนลสันอยู่ในสภาพถูกทรมานและถูกตอนอย่างทารุณก่อนเสียชีวิตขณะที่ศพของเดอะโวลถูกพบในวันถัดมาในพื้นที่ป่าบริเวณภูเขาบอลดีสภาพศพมีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศอย่างรุนแรงและมีการใช้สารเสพติดเกินขนาดเพื่อทำให้หมดสติเจ้าหน้าที่นิติเวชยังพบอีกว่ามีทรายที่อยู่ตามชายหาดติดอยู่บนขารอบอวัยวะเพศฝ่าเท้าและติดอยู่กับเลือดรอบปากและรูจมูกของเดอะโวลการลงมือกับเหยื่อ2 คนในเวลาไล่เลี่ยกันเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของคราฟในการควบคุมสถานการณ์และการจัดการกับผู้ชายที่แข็งแรง2 คนพร้อมกันโดยที่ไม่มีใครสามารถขัดขืนหรือหนีรอดไปแจ้งความได้ในสมุดบันทึกรหัสลับของคราฟเขาได้เขียนข้อความสั้นๆว่า two in one beach เพื่อแสดงถึงการสังหารเหยื่อ2 รายในคราวเดียวในช่วงกลางดึกวันที่ 14 พฤษภาคมปี 1983
คราฟขับรถของเขาไปตามถนนในเขต Orange County รัฐแคลิฟอร์เนียจนกระทั่งเขาได้พบกับเทอร์รี่ ลี แกมเบรลนาวิกโยธินวัย 25 ปี สังกัดฐานทัพอากาศนาวิกโยธินทัสตินซึ่งกำลังเดินอยู่ริมถนนเพื่อหาทางกลับเข้าฐานทัพหลังจากออกไปดื่มสังสรรค์ในคืนวันศุกร์คราฟจอดรถเทียบข้างทางและอาสาจะไปส่งแกมเบรลที่จุดหมายซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักแกมเบรลที่อยู่ในอาการมึนเมาได้ไว้ใจและยอมก้าวขึ้นมานั่งบนเบาะข้างคนขับเมื่อรถเริ่มเคลื่อนตัวไปได้ไม่นานคราฟได้หยิบเบียร์กระป๋องที่เขาผสมยานอนหลับเอาไว้ยื่นให้แกมเบรลดื่มแกมเบรลรับไปดื่มโดยไม่ระแวงสงสัยและด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เดิมที่อยู่ในร่างกายบวกกับที่เขาได้รับยาตัวใหม่เข้าไปทำให้เขาสูญเสียสติสัมปชัญญะและฟุบหลับไปบนเบาะนั่งอย่างรวดเร็วขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่บนทางหลวงสายแซนดิเอโกมุ่งหน้าไปทางเหนือคราฟอาศัยจังหวะที่แกมเบรลหมดสติจัดการปลดเข็มขัดของแกมเบรลออกมาทำเป็นบ่วงแล้วคล้องเข้าที่คอทำให้นาวิกโยธินหนุ่มเสียชีวิตลงในสภาพที่กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเบาะข้างคนขับคราฟไม่ได้พยายามจะซ่อนศพลงที่พื้นรถอย่างใดแต่เขากลับจัดท่าทางของแกมเบรลให้ดูเหมือนคนเมาที่กำลังหลับลึกพร้อมกับคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยเพื่อพลางสายตาจากรถคันอื่นที่ขับสวนไปมาบนฟรีเวย์เขายังคงขับรถไปอย่างใจเย็นเพื่อมองหาทางลงหรือไหลทางที่มืดและเปลี่ยวพอที่จะนำศพลงไปทิ้งตามรูปแบบที่เขาเคยลงมือสำเร็จมาแล้วหลาย10 ครั้งในเวลาประมาณตี 1:10 นาทีรถของคราฟก็ขับมาถึงช่วงบริเวณมิชชั่นวีเอโฮและการขับรถของเขาเริ่มผิดสังเกตจนไปสะดุดตาเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงแคลิฟอร์เนีย2 นายคือสเตอร์ลิงและโฮเวิร์ดที่กำลังขับรถตรวจการอยู่ด้านหลังเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่ารถคันนี้ขับสายไปมาข้ามเส้นแบ่งเลนหลายครั้งซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนของอาการเมาแล้วขับเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจเปิดไฟไซเรนและส่งสัญญาณให้รถของคราฟเข้าจอดที่ไหล่ทางฝั่งขวาใกล้กับทางแยกโอโซพาร์คเวย์คราฟชะลอความเร็วและหยุดรถลงที่ริมทางหลวงคราฟค่อยๆลดกระจกหน้าต่างฝั่งคนขับลงและเตรียมใบขับขี่พร้อมเอกสารประกันรถยนต์ออกมาถือไว้ในมือทันทีเพื่อเตรียมให้เจ้าหน้าที่และทักทายตำรวจด้วยน้ำเสียงที่สุภาพเขามั่นใจในทักษะการแสดงออกของเขาเพราะเขาเคยผ่านเหตุการณ์การเรียกตรวจจากตำรวจในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งเขาหวังว่าตำรวจจะตรวจสอบแค่เรื่องระดับแอลกอฮอล์ในเลือดและออกใบสั่งให้เขาเหมือนคดีทั่วไปโดยที่เขาพยายามวางมาตรให้ดูปกติที่สุดในขณะที่ร่างไร้วิญญาณของเทอร์รี่ แกมเบรลยังคงนั่งนิ่งอยู่บนเบาะข้างๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง2 นายได้เดินเข้าไปประชิดรถโตโยต้าเซลิก้าสีน้ำตาลของคราฟที่จอดอยู่ริมไหลทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสเตอร์ลิงเดินเข้าไปทางฝั่งคนขับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจโฮเวิร์ดเดินอ้อมไปทางฝั่งผู้โดยสารแสงจากไฟฉายส่องผ่านกระจกเข้าไปยังห้องโดยสารด้านหน้านั้นเผยให้เห็นร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งตัวตรงนิ่งสนิทอยู่บนเบาะข้างคนขับโดยมีเสื้อคลุมสีน้ำเงินพาดปิดทับบริเวณหน้าอกและไหล่เอาไว้เมื่อสเตอร์ลิงถามคราฟว่าเพื่อนที่นั่งมาด้วยเป็นอะไรคราฟตอบกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าเขาแค่เมาหนักไปหน่อยนะครับแต่ในขณะนั้นเองเจ้าหน้าที่โฮเวิร์ดสังเกตเห็นความผิดปกติที่ชัดเจนว่าร่างของชายคนนั้นดูไร้วิญญาณหน้าอกไม่มีการเคลื่อนไหวจากการหายใจและเมื่อแสงไฟฉายส่องไปที่บริเวณลำคอโฮเวิร์ดพบรอยรัดสีแดงเข้มรอบลำคออย่างชัดเจนพร้อมกับสังเกตเห็นว่าเท้าของแกมเบรลนั้นเปลือยเปล่าซึ่งขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของคราฟอย่างสิ้นเชิงเจ้าหน้าที่ทั้ง2 นายตัดสินใจสั่งให้คราฟลงจากรถทันทีคราฟเปิดประตูรถออกมาด้วยท่าทางที่ดูสงบนิ่งจนผิดปกติแต่แววตาของเขากลับมีความสับสนและวิตกกังวลซ่อนอยู่ขณะที่เขาถูกสั่งให้คุกเข่าลงและใส่กุญแจมือเจ้าหน้าที่สเตอร์ลิงทำการตรวจค้นพื้นที่วางเท้าฝั่งคนขับและพบขวดเบียร์ที่เปิดแล้ววางอยู่เมื่อตรวจสอบดูภายในขวดพบตะกอนสีขาวขุ่นที่ก้นขวดซึ่งต่อมาจะถูกยืนยันว่าเป็นยาวาเลียมที่ถูกบดผสมลงไปและในเวลาต่อมาหน่วยกู้ชีพได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุและทำการเคลื่อนย้ายร่างของแกมเบรลออกจากรถเพื่อพยายามกู้ชีพ
แต่ร่างกายของเขาเย็นชืดและไม่มีสัญญาณชีพเหลืออยู่แล้ว แพทย์ในที่เกิดเหตุจึงยืนยันการเสียชีวิตของแกมเบรลในทันทีคราฟถูกนำตัวไปนั่งรอที่เบาะหลังของรถสายตรวจขณะที่ทีมสืบสวนเริ่มการตรวจค้นรถอย่างละเอียดในที่เกิดเหตุพวกเขาได้พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พรมเช็ดเท้าฝั่งผู้โดยสารและใต้เบาะคนขับเจ้าหน้าที่ดึงเอาสมุดโน้ตปกสีเหลืองเล่มเล็กออกมาในสมุดบันทึกรายการเขียนด้วยลายมือเป็นรหัสลับเรียงต่อกันเป็นแถวยาวมากกว่า60รายการนอกจากนี้เมื่อเปิดลิ้นชักเก็บของและตรวจค้นในกระเป๋าเอกสารของคราฟตำรวจยังพบกล้องถ่ายรูปโพลารอยด์พร้อมกับซองใส่ฟิล์มที่บันทึกภาพถ่ายของชายหนุ่มหลายคนในสภาพกึ่งเปลือยบางคนนอนนิ่งในท่าทางที่ดูเหมือนหมดสติหรือเสียชีวิตแล้วท่ามกลางกองเอกสารเหล่านั้นทีมสืบสวนยังพบกระเป๋าสตางค์และบัตรประจำตัวของชายหนุ่มอีกหลายคนที่ไม่ใช่ทั้งคราฟและแกมเบรลซึ่งหนึ่งในนั้นคือบัตรประจำตัวของชายที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ไม่นานหลักฐานเหล่านี้บ่งชี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การฆาตกรรมเพียงครั้งเดียวแต่เป็นหลักฐานของการก่อเหตุอย่างต่อเนื่องที่กินระยะเวลายาวนานและมีการบันทึกไว้อย่างเป็นระบบแรนดี้คราฟถูกควบคุมตัวส่งไปยังสถานีตำรวจทันทีเพื่อเริ่มต้นกระบวนการสอบสวนตลอดเส้นทางที่นั่งอยู่ในรถสายตรวจคราฟไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรแม้แต่คำเดียวเมื่อไปถึงสถานีตำรวจเจ้าหน้าที่ได้ประสานงานแจ้งไปยังหน่วยคดีฆาตกรรมของเขตอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะนักสืบที่ได้รับมอบหมายให้เข้ามารับผิดชอบคดีนี้คราฟถูกนำตัวเข้าห้องขังโดยแยกจากผู้ต้องหาคนอื่นขณะที่ทีมสืบสวนเริ่มกระจายกำลังเพื่อเตรียมการตรวจค้นบ้านพักของเขาที่เมืองลองบีเนื่องจากจำนวนรหัสและบัตรประจำตัวที่พบในรถชี้ให้เห็นว่าคดีของแกมเบรลเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองเกินกว่าที่ตำรวจจะคาดคิดไว้ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมปี 1983 เจมส์ ไซโบแทมพนักงานสอบสวนอาวุโสได้นำสมุดบันทึกรายการสีเหลืองที่พบในรถของคราฟมาตรวจสอบดูเขาไล่อ่านทีละบรรทัดรวมทั้งหมด61รายการที่ดูเหมือนเป็นรหัสลับไซโบแทมเริ่มนำข้อมูลนี้ไปเปรียบเทียบกับแฟ้มคดีครั้งเก่าและบันทึกคนหายย้อนหลังไปถึง12ปีในรัฐแคลิฟอร์เนียและรัฐใกล้เคียงเขาพบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนเป็นครั้งแรกเมื่อรหัสคำว่า stable ตรงกับลักษณะจุดทิ้งศพของเวนดูเคตเหยื่อรายแรกในปี 1971 ซึ่งร่างถูกพบที่ถนนเส้นทางออเตกาการถอดรหัสนี้ทำให้ทีมสืบสวนตระหนักว่ารายการเหล่านี้คือบัญชีมรณะที่คราฟบันทึกเหตุการณ์ฆาตกรรมแต่ละครั้งด้วยคำสั้นๆที่สื่อถึงสถานที่พฤติกรรมหรือชื่อของเหยื่อตำรวจจึงเริ่มระดมกำลังเพื่อนำรหัสอื่นๆเช่นสเกตส์วินเซนต์เอ็มมาจับคู่กับพิกัดและวันเวลาที่พบศพนิรนามที่ยังระบุตัวตนไม่ได้ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านพักของคราฟในย่านลองบีชอย่างละเอียดเพื่อค้นหาหลักฐานเชื่อมโยงเพิ่มเติมภายในบ้านพักที่ดูเหมือนบ้านของพนักงานไอทีทั่วไปแต่ตำรวจกลับพบของสะสมซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าและใต้เตียงมีทั้งรองเท้าเข็มขัดและเสื้อผ้าของชายหนุ่มหลาย10คนถูกจัดเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบซึ่งหลายชิ้นไม่มีความเกี่ยวข้องกับขนาดตัวของคราฟเลยนอกจากนี้ยังพบฟิล์มภาพและม้วนวิดีโอจำนวนมากเมื่อนำไปล้างและตรวจสอบก็พบว่าเป็นภาพถ่ายของเหยื่อหลายรายที่อยู่ในสภาพหมดสติหรือเสียชีวิตแล้วโดยบางภาพมีฉากหลังเป็นห้องนั่งเล่นภายในบ้านหลังนี้เองหลักฐานชิ้นสำคัญที่ถูกยึดได้ยังมีกระเป๋าตังค์บัตรประจำตัวประชาชนและใบขับขี่ของชายหนุ่มที่หายตัวไปนานหลายปีซึ่งถูกเก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานอย่างมิดชิดหลักฐานเหล่านี้ยืนยันว่าคราฟไม่เพียงแต่สังหารเหยื่อแต่ยังเก็บทรัพย์สินส่วนตัวของพวกเขาไว้เป็นถ้วยรางวัลเพื่อย้อนระลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข่าวการจับกุมคราฟและการพบหลักฐานจำนวนมหาศาลถูกแจ้งไปยังครอบครัวของเหยื่อที่เฝ้ารอคำตอบมานานหลาย10 ปีแม่ของจอห์น เลรัสได้ร้องไห้ออกมาด้วยความโล่งใจเมื่อตำรวจยืนยันว่าพบของส่วนตัวของลูกชายเธอในบ้านของฆาตกรหลังจากที่เธอต้องจมอยู่กับความทุกข์มาตั้งแต่ปี 1975 ในขณะที่ญาติของคีธ ครอตเวลล์แสดงความโกรธแค้นอย่างมากต่อความล้มเหลวของตำรวจในปี 1975 ที่เคยเรียกตรวจรถของคราฟขณะที่มีครอตเวลล์นั่งอยู่ด้วยแต่กลับปล่อยตัวไปพวกเขาเชื่อว่าหากตำรวจทำงานอย่างละเอียดในตอนนั้นชีวิตของเหยื่ออีกหลาย10 คนคงไม่ถูกพรากไป
หลังข่าวนี้แพร่ออกไปตามสื่อมวลชนพยานที่เคยเห็นชายหนุ่มโบกรถของคราฟต์หรือผู้ที่เคยรอดชีวิตจากการถูกมอมยาเริ่มทยอยเดินทางเข้าให้ปากคำและยืนยันตัวตนคนร้ายผ่านภาพถ่ายในแฟ้มประวัติอาชญากรทำให้วงล้อมของหลักฐานเริ่มบีบเข้าหาตัวคราฟต์มากขึ้นทุกทีแม้จะมีหลักฐานมัดตัวอย่างแน่นหนาแต่คราฟต์ยังคงรักษาท่าทีเยือกเย็นและปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือใดๆในการระบุตัวตนเหยื่อในสกอร์การ์ดเขาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายที่จะไม่ให้การและพยายามทำลายน้ำหนักของบันทึกเหล่านั้นโดยให้ทนายความอ้างว่ารายการ61รายการนั้นเป็นเพียงจินตนาการทางเพศหรือโครงนิยายที่เขาเขียนขึ้นเพื่อระบายความต้องการส่วนตัวไม่ใช่บันทึกการฆาตกรรมจริงแต่อย่างใดคราฟต์มีท่าทีหยิ่งและมั่นใจว่าหากตำรวจหาศพไม่พบหรือไม่มีพยานเห็นตอนเขาลงมือเขาจะสามารถรอดพ้นข้อหาฆาตกรรมส่วนใหญ่ได้เหมือนในอดีตสถานการณ์นี้บีบให้พนักงานสอบสวนต้องเปลี่ยนมาใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์และนิติเวชขั้นสูงทั้งการตรวจลายนิ้วมือแฝงบนของกลางที่ยึดได้จากบ้านและการไล่ตรวจสอบประวัติการเดินทางและการทำงานของคราฟต์เพื่อพิสูจน์ว่าในวันที่เหยื่อแต่ละรายหายตัวไปเขาอยู่ที่ไหนและทำอะไรเพื่อเปลี่ยนจากข้อสงสัยให้กลายเป็นหลักฐานที่ไม่อาจโต้แย้งได้ในชั้นศาลในปี 1984 อัยการเขต Orange County เริ่มต้นกระบวนการฟ้องร้องแรนดี้คราฟต์อย่างเป็นทางการ โดยคัดเลือกคดีฆาตกรรมที่มีหลักฐานมัดตัวอย่างแน่นหนาที่สุดจำนวน 16 คดีขึ้นมาดำเนินการก่อน ซึ่งในจำนวนนี้รวมถึงคดีสะเทือนขวัญของมาร์ค ฮาวเวิร์ด ฮอลล์วัย 22 ปีที่เสียชีวิตในวันสิ้นปี 1975 เจ้าหน้าที่นิติเวชได้นำหลักฐานเก่ากลับมาตรวจสอบอีกครั้งอย่างละเอียดและพบรอยนิ้วมือของคราฟต์ปรากฏอยู่บนเศษแก้วจากขวดที่ถูกพบอยู่ภายในร่างกายของฮอลล์หลักฐานชิ้นนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เชื่อมโยงคราฟต์เข้ากับคดีที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนได้อย่างไร้ข้อกังขา นอกจากนี้อัยการยังรวบรวมของสะสมที่ยึดได้จากบ้านของคราฟต์เช่นเสื้อผ้าและกระเป๋าสตางค์ของเหยื่อรายอื่นๆเพื่อนำมาใช้พิสูจน์พฤติกรรมการเก็บถ้วยรางวัลจากการฆ่าซึ่งเป็นหลักฐานทางกายภาพที่ยากจะทำลายได้ในการพิจารณาคดีที่จะเกิดขึ้นในช่วงปี 1985 ถึงปี 1986 ทีมทนายความของคราฟต์นำโดยซีโทมัสแมคโดนัลด์พยายามยื่นคำร้องต่อศาลหลายครั้งเพื่อคัดค้านการใช้สกอร์การ์ดโดยฝ่ายจำเลยโต้แย้งว่าสมุดเล่มนี้เป็นเพียงบันทึกส่วนตัวที่แสดงถึงจินตนาการหรือสิทธิส่วนบุคคลและไม่สามารถนำมาพิสูจน์ได้ว่าเป็นรายชื่อเหยื่อฆาตกรรมจริงนอกจากนี้ทนายความยังพยายามสกัดกั้นไม่ให้พนักงานสอบสวนนำภาพถ่ายการทรมานเหยื่อที่พบในบ้านและรถออกมาแสดงต่อหน้าพยานและคณะลูกขุนโดยอ้างว่าจะทำให้เกิดอคติในการพิจารณาคดีอย่างไรก็ตามผู้พิพากษาฟรานซิสโก เฟียร์แมตได้พิจารณาพยานวัตถุประกอบกับรหัสในสมุดซึ่งพบว่าของใช้ของเหยื่อที่ถูกระบุในรหัสเหล่านั้นถูกเก็บไว้ในบ้านของคราฟต์จริงศาลจึงมีคำวินิจฉัยให้ใช้เป็นหลักฐานหลักในคดีได้เนื่องจากมีความเชื่อมโยงทางข้อเท็จจริงที่ชัดเจนกับเหตุอาชญากรรมตลอดช่วงปี 1986 พนักงานสอบสวนจากหลายหน่วยงานร่วมกันวิเคราะห์ฟิล์มและภาพถ่ายกว่า 50 ภาพที่ยึดได้จากลิ้นชักในบ้านของคราฟต์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นภาพถ่ายโพลารอยด์ของชายหนุ่มในสภาพที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ดูเหมือนจะหมดสติเจ้าหน้าที่ใช้วิธีนำภาพถ่ายเหล่านี้ไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลศพนิรนามในอดีตโดยเน้นการตรวจสอบรายละเอียดทางกายภาพเช่นลายสักต่างๆบนท่อนแขนไฝตามร่างกายหรือแม้แต่เครื่องประดับที่เหยื่อสวมใส่ในภาพถ่ายซึ่งตรงกับสิ่งที่พบบนศพที่ถูกทิ้งไว้ตามข้างทางหลวงในอดีตการตรวจสอบนี้ทำให้ตำรวจสามารถระบุชื่อเหยื่อเพิ่มได้อีกหลายรายที่เคยเป็นคดีค้างคามานับ10 ปีโดยเฉพาะเหยื่อที่ถูกทิ้งศพไว้ในเขตริเวอร์ไซด์และซานเบอร์นาร์ดิโนซึ่งตอนแรกไม่มีหลักฐานใดๆเชื่อมโยงมาถึงตัวคราฟต์ได้เลยจนกระทั่งได้พบกับฟิล์มภาพถ่ายเหล่านี้ในระหว่างการพิจารณาล่วงหน้าจนถึงปี 1987 คราฟต์ยังคงแสดงท่าทีที่สร้างความกดดันให้แก่พนักงานสอบสวนด้วยลักษณะนิสัยที่หยิ่งและมั่นใจในตัวเอง
เขามักจะยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยในขณะที่นั่งฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังอธิบายความผิดพลาดในการเก็บหลักฐานบางจุดและไม่แสดงอาการสลดแม้แต่น้อยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับครอบครัวของเหยื่อที่เข้ามานั่งฟังในห้องพิจารณาคดีคราฟต์ใช้ความรู้ความสามารถในฐานะที่ปรึกษาด้านคอมพิวเตอร์และระบบฐานข้อมูลของเขาเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยทนายความวิเคราะห์คำให้การและหลักฐานเอกสารจำนวนมหาศาลเพื่อหาช่องโหว่ทางเทคนิคและข้อผิดพลาดในบันทึกของตำรวจเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในศาลไปกับการจดบันทึกและตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดถี่ถ้วนวันที่ 26 กันยายน ปี 1988 ณ ศาลสูงเทศมณฑลออเรนจ์ในเมืองซานตาอานา รัฐแคลิฟอร์เนีย การพิจารณาคดีอาญาที่ซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพื้นที่นี้ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการสื่อมวลชนจากทั่วสหรัฐอเมริกาต่างให้ความสนใจจนห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดเนื่องจากจำนวนเหยื่อที่ถูกระบุในคำฟ้องมีถึง 16 รายและยังมีรอยแยกของคดีที่เชื่อมโยงไปถึงเหยื่ออีกนับ10อัยการไบรอัน บราวน์เปิดการแถลงต่อคณะลูกขุนด้วยการบรรยายว่าแรนดี้ คราฟต์คือตัวแทนของความชั่วที่ไร้เหตุผลและไร้ความปราณี โดยเน้นย้ำว่านี่ไม่ใช่การฆ่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่เป็นการวางแผนอย่างเป็นระบบมายาวนานกว่า 12 ปี ภายในห้องพิจารณาคดีมีการนำเครื่องใช้ส่วนตัวของเหยื่อที่ถูกพบในบ้านและรถของคราฟต์มาจัดแสดงต่อหน้าคณะลูกขุนเป็นจำนวนมากทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าตังค์และบัตรประจำตัวทหารของชายหนุ่มหลายคนที่หายสาบสูญไปหลักฐานเหล่านี้ถูกวางเรียงรายจนเต็มโต๊ะพิจารณาคดีเพื่อตอกย้ำถึงความอำมหิตที่สะสมมาอย่างยาวนานในช่วงการสืบพยานสำคัญที่เคยรอดชีวิตจากการพยายามล่อลวงของคราฟต์ได้ขึ้นให้การถึงวิธีการที่เขาใช้เข้าหาเหยื่อโดยอธิบายถึงคำพูดที่ดูสุภาพและการชักชวนให้ดื่มเบียร์ที่แอบผสมยาจนเหยื่อเริ่มเสียการทรงตัวซึ่งเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับพฤติกรรมในคดีอื่นๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงสเตอร์ลิงและโฮเวิร์ดผู้ทำการจับกุมคราฟต์ในคืนวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 1983 ได้ขึ้นให้การถึงนาทีที่พวกเขาฉายไฟเข้าไปในรถและพบศพของเทอร์รี่ แกมเบรลในสภาพที่มีรอยรัดคออย่างชัดเจนเมื่ออัยการเริ่มนำภาพถ่ายการชันสูตรศพของเหยื่อเช่นมาร์ค ฮอลล์และคีส ครอตเวลล์มาแสดงผ่านเครื่องฉายคณะลูกขุนหลายคนถึงกับแสดงอาการสะอิดสะเอียนต่อภาพการทารุณกรรมที่ปรากฏพยานผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชยืนยันว่าร่องรอยการทรมานบนร่างกายเหยื่อมีความสัมพันธ์กับอุปกรณ์ที่พบในบ้านของจำเลยอย่างไม่มีข้อโต้แย้งเมื่อเข้าสู่ช่วงข้อโต้แย้งสุดท้ายในเดือนเมษายน ปี 1989 ทนายความจำเลยซี โทมัส แมคโดนัลด์พยายามชี้นำคณะลูกขุนว่าคราฟต์มีสภาวะความบกพร่องทางจิตจากการใช้สารเสพติดและแอลกอฮอล์อย่างหนักซึ่งส่งผลให้เขาไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมตนเองได้และไม่ควรได้รับโทษประหารชีวิตฝ่ายจำเลยพยายามนำเสนอภาพลักษณ์ของคราฟต์ในฐานะพนักงานไอทีที่มีความรับผิดชอบและเป็นลูกกตัญญูเพื่อคานกับภาพลักษณ์ฆาตกรต่อเนื่องอย่างไรก็ตามคราฟต์ยังคงยืนยันที่จะไม่ขึ้นให้การด้วยตนเองเขานั่งฟังการหักล้างพยานหลักฐานด้วยใบหน้าเรียบเฉยและจดบันทึกลงในกระดาษอย่างต่อเนื่องอัยการไบรอัน บราวน์ได้ตอกย้ำในการแถลงปิดคดีว่าพฤติกรรมการจดบันทึกรหัสในสกอร์การ์ดคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของการมีสติสัมปชัญญะและการวางแผนที่เลือดเย็นที่สุดโดยระบุว่าไม่มีคนเสียสติที่ไหนจะสามารถรักษาบัญชีรายชื่อเหยื่อได้อย่างยาวนานนับ10 ปีแบบนี้คณะลูกขุนใช้เวลาพิจารณาคำตัดสินยาวนานเป็นสถิติถึง11 วันโดยต้องทบทวนพยานหลักฐานจาก16 คดีฆาตกรรมที่ถูกฟ้องร้องอย่างละเอียดถี่ถ้วนพวกเขาต้องนำรหัสในสกอร์การ์ดมาเปรียบเทียบกับภาพถ่ายสิ่งของและหลักฐานทางนิติเวชในแต่ละกรณีเพื่อให้แน่ใจว่าคราฟต์คือผู้ลงมือจริงและในที่สุดวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 1989 คณะลูกขุนได้ส่งคำตัดสินต่อศาลโดยมีมติว่าแรนดี้ คราฟต์มีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาทั้ง16 คดีตามที่อัยการสั่งฟ้อง
รวมทั้งมีความผิดในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศและกักขังหน่วงเหนี่ยวเหยื่อคราฟต์รับฟังคำพิพากษาด้วยท่าทีนิ่งสงบโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆในขณะที่ครอบครัวของเหยื่อที่รอคอยมาหลายปีต่างก็พากันร้องไห้ด้วยความโล่งอกภายในห้องพิจารณาคดีคำตัดสินนี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของขั้นตอนการพิสูจน์ความผิดและนำไปสู่การพิจารณาในขั้นตอนต่อไปเพื่อตัดสินว่าเขาควรจะได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตในเดือนพฤศจิกายน ปี 1989 ศาลสูงประจำเทศมณฑลออเรนจ์ได้เปิดห้องพิจารณาคดีเพื่ออ่านคำพิพากษาครั้งสุดท้ายต่อแรนดี้คราฟต์โดยผู้พิพากษาโดนัลด์แมคคาทินได้กล่าวสรุปก่อนลงโทษว่าคราฟต์เป็นมนุษย์ที่อันตรายและมีความอำมหิตที่สุดเท่าที่เขาเคยพบมาตลอดชีวิตการทำงานในกระบวนการยุติธรรมซึ่งคำพิพากษาอย่างเป็นทางการได้ระบุความผิดในข้อหาฆาตกรรมชายหนุ่มรวม 16 รายที่สามารถยืนยันหลักฐานได้อย่างชัดเจนที่สุดส่งผลให้เขาถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการฉีดสารพิษเข้าสู่ร่างกายหลังจากสิ้นสุดการอ่านคำตัดสินเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ควบคุมตัวคราฟต์ออกจากห้องพิจารณาคดีท่ามกลางสายตาของครอบครัวเหยื่อที่มารอรับฟังผลด้วยความสงบโดยเขาถูกส่งตัวขึ้นรถบัสเรือนจำเพื่อเดินทางไปยังแดนประหารในเรือนจำแซนเควินตินซึ่งที่นั่นเขาถูกจัดให้อยู่ในห้องขังเดี่ยวภายใต้การเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อรอวันที่จะถูกประหารชีวิตตามคำสั่งศาลที่ระบุไว้อย่างชัดแจ้งแม้คำพิพากษาจะสิ้นสุดลงในคดีหลัก 16 รายแต่ทีมสืบสวนจากหลายรัฐยังคงเดินหน้าแกะรอยรายชื่อในสมุดสกอร์การ์ดที่เหลืออีกหลายสิบรายการเนื่องจากตำรวจเชื่อมั่นว่าจำนวนเหยื่อที่แท้จริงของคราฟต์มีอย่างน้อย 67 รายตามรหัสที่เขาจดไว้ในกระดาษพนักงานสอบสวนได้นำข้อมูลรหัสที่ยังแก้ไม่ได้ไปประสานกับฐานข้อมูลคนหายในรัฐแคลิฟอร์เนียโอเรกอนและมิชิแกนพร้อมทั้งมีการลงพื้นที่ขุดค้นตามพิกัดที่คาดว่าจะเป็นจุดทิ้งศพตามที่ปรากฏในบันทึกของคราฟต์เช่นบริเวณไหล่ทางหลวงและพื้นที่ป่าห่างไกลโดยในช่วงปี 1990 เป็นต้นมาคราฟต์เริ่มใช้เวลาในเรือนจำไปกับการเขียนจดหมายโต้ตอบกับนักข่าวและผู้เขียนชีวประวัติอาชญากรรมหลายคนซึ่งในจดหมายเหล่านั้นเขาพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงและไม่เคยแสดงความยอมรับหรือให้ข้อมูลที่จะช่วยระบุตัวตนเหยื่อที่เหลือแม้แต่คนเดียวโดยเขายังคงอ้างว่าตนเองเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ถูกระบบยุติธรรมใส่ร้ายเพื่อปิดคดีที่ตำรวจยังทำไม่สำเร็จตลอดปี 1990 กระบวนการอุทธรณ์ของแรนดี้คราฟต์ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการยื้อเวลาประหารชีวิตอย่างต่อเนื่องโดยทีมทนายความของเขาได้ยื่นคำร้องต่อศาลในหลายระดับเพื่อคัดค้านวิธีกระบวนการรวบรวมหลักฐานและการทำงานของหลุกขุนในอดีตมีการใช้เทคนิคทางกฎหมายเพื่อขอเข้าถึงข้อมูลการสืบสวนใหม่และการตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ซ้ำอีกครั้งซึ่งทำให้กำหนดการประหารชีวิตต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างไร้กำหนดหลายต่อหลายครั้งการยืดเยื้อของคดีส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อครอบครัวของเหยื่อที่เฝ้ารอความยุติธรรมมานานหลายปีโดยในช่วงเวลานี้พ่อและแม่ของเหยื่อหลายคนเช่นครอบครัวของจอห์นเลอรัสและคีธครอตเวลเริ่มแก่ชราและล้มป่วยจนเสียชีวิตไปทีละคนก่อนที่จะได้เห็นคราฟต์ถูกประหารชีวิตจริงตามคำตัดสินซึ่งการตายของผู้สูญเสียเหล่านี้ทำให้ความหวังในการจะได้รับการขอโทษหรือการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับวาระสุดท้ายของลูกชายพวกเขาเลือนลางลงไปทุกทีในช่วงปี 2000 แรนดี้คราฟต์ได้กลายเป็นบุคคลที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของสหรัฐอเมริกาในฐานะฆาตกรต่อเนื่องที่มี IQ สูงถึง 129 และมีวิธีการทำงานที่มีระบบมากที่สุดคนหนึ่งเรื่องราวของเขาถูกนำไปสร้างเป็นสารคดีและเขียนเป็นหนังสือแนวสืบสวนสอบสวนที่เน้นย้ำถึงฉายา The Scorecard Killer ที่เขาได้รับวิธีการจดรหัสลับเพื่อบันทึกการฆ่าของเขาถูกนำไปใช้เป็นกรณีศึกษาสำคัญในหน่วยงานไวแคปของ FBI เพื่อฝึกฝนพนักงานสอบสวนรุ่นใหม่ให้เข้าใจถึงพฤติกรรมการจัดลำดับเหยื่อและการเก็บถ้วยรางวัลของฆาตกรที่มีความซับซ้อนทางจิตใจแม้เวลาจะผ่านไปหลาย10 ปีแต่รหัสอีก 40 รายการในสมุดบัญชีมรณะของเขายังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครแก้ได้ทั้งหมดโดยรหัสเหล่านั้นยังคงเป็นเพียงคำสั้นๆที่ไร้ชื่อและไร้ตัวตน
ทิ้งให้คดีที่เกี่ยวข้องกับเขาจำนวนมากยังคงมีสถานะเป็นคดีที่ยังปิดไม่ลงในสาระบบของตำรวจทางหลวงแคลิฟอร์เนียและหน่วยสืบสวนกลาง ในปี 2023 ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมและลำดับวงตระกูลได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการคลี่คลายปริศนาที่ค้างคามากกว่าครึ่งศตวรรษในคดีของแรนดี้คราฟต์เจ้าหน้าที่จากแผนกนิติเวชของรัฐแคลิฟอร์เนียสามารถระบุตัวตนของเหยื่อรายหนึ่งที่เคยถูกระบุเป็นศพนิรนามมานานถึง 49 ปีได้สำเร็จนั่นคือไมเคิล เรย์ เชลิชชายหนุ่มที่หายตัวไปตั้งแต่เดือนเมษายน ปี 1974 ก่อนที่จะมีคนพบศพเขาในพื้นที่รกร้างในลากูน่าฮิลส์สภาพศพในตอนนั้นไม่สามารถระบุชื่อได้แต่ในสมุดบัญชีสกอร์การ์ดของคราฟต์มีการจดรหัสลับคำว่าออกนาเอาไว้ทีมสืบสวนได้นำตัวอย่าง DNA จากโครงกระดูกของชลิชไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลสาธารณะจนพบความเชื่อมโยงกับญาติในรัฐไอโอวาการระบุตัวตนครั้งนี้เป็นการยืนยันความหมายของรหัสลับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายการและพิสูจน์ให้เห็นว่าบันทึกของคราฟต์ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแต่เป็นบัญชีการฆ่าที่มีเหยื่อตัวจริงรองรับในทุกรหัสต่อมาในปี 2025 กระบวนการระบุตัวตนเหยื่อยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องด้วยการทำงานของหน่วยเฉพาะกิจด้านคดีขังเก่าซึ่งได้ประกาศการระบุชื่อเหยื่อรายล่าสุดคือแลรี่ ยูจีน พาร์คส์ชายหนุ่มที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในช่วงกลางปี 1970 ศพของเขาถูกพบในพื้นที่รกร้างใกล้กับทางหลวงแต่ไม่เคยมีใครทราบว่าเขาคือใครจนกระทั่งปัจจุบันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการประสานงานกับญาติที่เหลืออยู่เพื่อเก็บตัวอย่าง DNA มาเปรียบเทียบในเชิงลึกผลการทดสอบยืนยันว่าศพนิรนามรายนี้คือพาร์คส์ซึ่งตรงกับหนึ่งในรหัสที่เจ้าหน้าที่เคยสงสัยมานานการระบุตัวตนของพาร์คส์ไม่เพียงแต่ช่วยปิดคดีที่ยืดเยื้อมานานหลายสิบปีแต่ยังส่งผลให้รหัสลับในบัญชีมรณะของคราฟต์ถูกลบออกไปอีกหนึ่งชื่อและสร้างความหวังให้กับครอบครัวของเหยื่อรายอื่นๆที่ชื่อยังคงติดอยู่ในรหัสที่เหลืออยู่ว่าพวกเขาอาจจะได้รับความยุติธรรมและทราบชะตากรรมที่แท้จริงของบุคคลอันเป็นที่รักในที่สุดปัจจุบันเมื่อวันที่ 28 มีนาคม ปี 2026 แรนดี้ คราฟต์ได้ครบรอบอายุ 81 ปีและยังคงถูกจองจำอยู่ในเรือนจำรัฐแคลิฟอร์เนียภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดในโซนผู้ต้องขังที่ต้องการการดูแลทางการแพทย์เป็นพิเศษเนื่องจากสุขภาพที่เริ่มเสื่อมถอยตามกาลเวลาและต้องใช้รถเข็นในการเคลื่อนที่อย่างไรก็ตามเขายังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนและมีความจำที่แม่นยำเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตคราฟต์ยังคงรักษาท่าทีเดิมด้วยการปฏิเสธที่จะเปิดเผยความหมายของรหัสลับอีกกว่า 40 รายการที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนเหยื่อได้เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือและโต้ตอบจดหมายกับทนายความเพื่อดึงเรื่องอุทธรณ์โทษประหารชีวิตให้ยืดเยื้อต่อไปพฤติกรรมที่นิ่งเฉยและความเย็นชาของคราฟต์ทำให้เขากลายเป็นที่จดจำในฐานะฆาตกรต่อเนื่องที่เห็นความตายของผู้อื่นเป็นเพียงคะแนนสะสมในเกมการเล่นที่เขาสร้างขึ้นเองเท่านั้นโดยไม่มีท่าทีที่จะยอมแลกข้อมูลสุดท้ายเพื่อเป็นการไถ่บาปแม้จะเข้าสู่ช่วงบั้นปลายของชีวิตแล้วก็ตามบทสรุปคดีของแรนดี้ คราฟต์กลายเป็นบันทึกสำคัญที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของสหรัฐอเมริกาสมุดบัญชีสกอร์การ์ดยังคงถูกเก็บรักษาไว้ในฐานะหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความอำมหิตของเขาและครอบครัวของเหยื่อที่ทราบชื่อแล้วได้รวมตัวกันสร้างอนุสรณ์สถานเล็กๆเพื่อระลึกถึงผู้จากไปและย้ำเตือนสังคมถึงภัยอันตรายที่เคยเกิดขึ้นบนทางหลวงสายต่างๆแม้ว่าคราฟต์จะถูกตัดสินประหารชีวิตมาตั้งแต่ปี 1989 แต่ด้วยกฎระเบียบและการระงับโทษประหารชีวิตชั่วคราวในรัฐแคลิฟอร์เนียทำให้เขายังคงมีชีวิตอยู่ท่ามกลางการโต้แย้งทางกฎหมายที่ไม่มีสิ้นสุดการสืบสวนยังคงไม่จบลงตราบเท่าที่รหัสลับในสมุดเล่มนั้นยังไม่ถูกไขออกจนครบทุกชื่อโดยตำรวจและนักนิติเวชยืนยันว่าจะใช้ทุกเทคโนโลยีที่มีในอนาคตเพื่อคืนชื่อและตัวตนให้กับเหยื่อทุกคนที่ถูกคราฟต์พรากชีวิตไปและทิ้งไว้เพียงรหัสลับสั้นๆในสมุดบันทึกมรณะเล่มนั้นหากคุณชอบการเล่าเรื่องคดีอาชญากรรมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องย้อนรอยข่าวดังไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคดีสำคัญที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังใหม่ในคดีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ